สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับก็ชัดเจนนะฮะหลังจากเลือกตั้งเมื่อวานนี้อย่างที่เรารณรงค์กันมาตลอดนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ให้เราไปใช้สิทธิ์นะเลือกตั้งนะครับครั้งสำคัญของประเทศไทยจริงๆมันก็สำคัญทุกครั้งนะครับแต่เมื่อวานนี้เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของหลายๆพรรคนะฮะหนึ่งในนั้นคือพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนผลปรากฏออกมาคุณผู้ชมคงได้ติดตามแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าหักปากกาเซียนหักปากกาเซียนจริงหรือไม่พรรคประชาชนนะครับอดีตพรรคก้าวไกลจาก151ที่นั่งครับลดลงมาหลาย10ที่นั่งเลยนะครับผู้ชมครับสำหรับพรรคภูมิใจไทยนะฮะที่คาดการณ์ว่าอาจจะ100นิดๆนี่เกือบ200ที่นั่งนะฮะคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นหักปากกาเซียนอย่างไรและทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ผู้ที่มีสิทธิ์นะในการเลือกตั้งครั้งนี้ประมาณ52ล้านคนนะครับแต่มาใช้สิทธิ์จริงๆประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ30กว่าล้านคนเท่านั้นฮะคุณผู้ชมครับมันน้อยกว่าครั้งที่แล้วอีกนะฮะทั้งที่เรารณรงค์กันหนักขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้มาวิเคราะห์กันนะครับสุภาพสตรีก่อนเลยครับท่านนี้เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับรองศาสตราจารย์ดร.นันทนานันทวโรภาสครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนขวามือของผมครับแกนนำคณะล้อมรวมประชาชนนะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับคุณตู่ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผลคะแนนที่ออกมาหักปากกาเซียนใช้คำนี้ได้หรือไม่ครับอาจารย์ครับหักครึ่งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนบรรดากูรูทั้งหลายเนี่ยเขาก็ประเมินอยู่แล้วแหละว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นอันดับหนึ่งเพียงแต่จำนวนเนี่ยมันไม่พุ่งขึ้นไปถึงใกล้ๆ200เขาอยู่ว่า150 160แถวๆนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่มันสะท้อนชัดๆเลยก็คือว่าไอ้โพบ้านเราเนี่ยมันคงจะต้องกลับไปปรับปรุงกันเยอะเลยเพราะว่าใช้คำนี้เลยโพบ้านเราไปกลับไปปรับปรุงมันไม่ตรงเลยอ่ะมันไม่ตรงเลยแล้วก็คะแนนเนี่ยจำนวนเนี่ยมันเหวี่ยงเยอะมากเลยทำให้มีความรู้สึกว่าต่อไปเนี่ยเวลาที่จะเลือกตั้งเนี่ยเราคงจะดูโพเป็นหลักไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหวี่ยงเยอะมากปกติเนี่ยเขาให้คาดเคลื่อนได้ประมาณ 5%ครับนะ 5% เนี่ยมันก็น่าจะ5 ถึง 10ที่นั่งอะไรประมาณนี้ใช่แต่อันนี้มันไปถึง4-50ที่นั่งแล้วก็ลำดับก็ผิดพลาดถ้าเราเห็นเนี่ยจากกูรูเนี่ยบอกว่าภูมิใจไทยจะที่1แต่ว่าตามโพลเนี่ยเขายันว่าสีส้มที่1มาโดยตลอดใช่แล้วทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็แคนดิเดตนายกสีส้มมาหมดเลยแต่เสร็จแล้วเนี่ยผลมันออกมาเนี่ยมันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเวลาเราดูโพลเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่าระเบียบวิธีการวิจัยของเขาเนี่ยเขาไปสุ่มจากไหนถ้าสุ่มแบบออนไลน์เนี่ยมันจะมีทั้งAI เข้ามาช่วยโหวตแล้วก็มีใครก็ไม่รู้ที่ระดมกันเข้ามาซึ่งตอนหลังเนี่ยผลจากการที่ใช้ออนไลน์เนี่ยไม่เวิร์กเลยแล้วไม่ตรงเลยคาดเคลื่อนสูงมากอาจารย์ถ้าเราตัดเรื่องของโพลออกไปเอาความรู้สึกอาจารย์ที่ติดตามการเมืองมาใช่ไหมฮะอาจารย์ตกใจเซอร์ไพรส์ไหมกับตัวเลขที่มันออกมาครั้งนี้คือตกใจอันที่1ตกใจผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่มันน้อยลงไป 12% อันนี้จะถามคุณแล้วกกต.บอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะมากันถึง 90%ดิฉันก็สงสัยว่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องยืนยันว่าจะมา 90% จะทำให้เท่าครั้งเดิมยังไม่ได้เลยครั้งเดิมเนี่ย 75.2% ครั้งนี้เนี่ยเหลือ 63% มันหายไป 12% แปลว่ามีคนที่ไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์6 ล้านคนประมาณนั่นแหละถ้าเทียบจากครั้งที่แล้วนะใช่หายไป6 ล้านคนนั่นแปลว่ามันส่งผลกระทบต่อพรรคการเมืองแล้วพรรคอะไรที่ได้รับผลกระทบจากตรงเนี้ยนะมันก็คือเซอร์ไพรส์อันที่1แล้วคนมาใช้สิทธิ์น้อยมากอาจจะเป็นฝีมือประเภทที่แบบอย่ามาแหวงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนี่คือเซอร์ไพรส์ที่1มีเซอร์ไพรส์ที่2ไหมครับเซอร์ไพรส์ที่2เนี่ยก็คือคนจำนวนมากเนี่ยคาดการณ์ว่าสีส้มน่าจะที่1แล้วเสร็จแล้วมันก็ออกมาคือจากโพลนะแล้วก็โพลที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเนี่ยก็คือนิด้าโพลเนี่ยนะแต่ว่านิด้าโพลครั้งสุดท้ายที่เขาเก็บผลเอาไว้เนี่ยเขาถึงจะมาปล่อยว่ามันเป็นภูมิใจไทยที่1นะคะก็เชื่อว่าคนจำนวนมากเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์กับผลที่มันออกมานี่คือ2เซอร์ไพรส์ใช่ค่ะของคุณตู่ล่ะครับเซอร์ไพรส์ไหม ที่จริงผมก็เรียงอย่างนี้มาแต่ต้นลำดับ1 ถึง 5เนี่ยนะครับภูมิใจไทย
ประชาชน อ๋อ เพื่อไทย ครับ กล้าทำประชาธิปัตย์ ครับ ตอนที่ออกตัวเนี่ยผมก็บอกภูมิใจไทยจะได้เกิน 150 แต่เกินเท่าไหร่ไม่รู้ทะลุนะครับมีช่วงหนึ่งอาจจะทะลุถึง180 กว่าด้วยซ้ำพรรคประชาชนเนี่ยผมก็บอกต่ำกว่า120 มาตั้งแต่ต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยวันที่พูดเนี่ยนะครับตอนออกตัวเนี่ยผมบอกว่าเขาจะได้ประมาณ 70 เสียงในคนด่าผมเลยเนี่ยจาก ครับ 141เนี่ยนะครับและมีช่วงหนึ่งเขาฮึดมากนะครับก็ทำท่าว่าจะแซงขึ้นมา ฮะ และปรากฏว่าแซงไม่ได้ ส่วนพรรคกล้าทำเนี่ยผมก็ยืนตัวเลขว่าเขาไม่ต่ำกว่า 50 มาตั้งแต่ต้น เพราะว่าเขาเน้นวิธีเจาะเฉพาะพื้นที่ ครับ ไม่มีกระแสนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้ตรงไหนบ้าง แต่ว่าคนในพื้นที่เขารู้ ลงพื้นที่ นะค เน้ รับ นพื้นที่ นะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับบัญชีรายชื่อก็เป็นไปตามที่คาด ครับ นะครับส่วนพื้นที่เนี่ยเนื่องจากว่าผู้แทนเก่าเนี่ยนะครับออกไปถึง 18-19 คนอะ18 จากเดิม 22 เนี่ย ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ 20 กว่า น้อยกว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำซึ่งประเพณีของเขาหัวหน้าพรรคก็ต้องลาออกผมว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามนั้นผลลัพธ์มันไม่ได้เปลี่ยนเรียงตามลำดับ แต่ตัวเลข แต่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขมันจะอธิบายเส้นทางต่อไป ยังไง คะแนนณปัจจุบันเนี้ยนะครับภูมิใจไทยบวกกล้าทำเนี่ยได้ 251 อ่าฮะ เกินครึ่งพอดี ใช่ครับ ทีนี้อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใครเข้ามาเป็นพรรคร่วม อ่าฮะ นะครับหนึ่งก็คือพรรคขนาดเล็กสองเนี่ยนะครับ ใคร คนทั่วไปนักวิเคราะห์ว่าเขาต้องไปเอาพรรคเพื่อไทยมา แต่เพื่อไทยมันใหญ่เกินเทอะทะ แล้วเขาก็ต้องรู้ว่าเขาต้องเจอกับเรื่องราวในการต่อรอง เพราะว่าถ้าเป็นพรรคใหญ่เนี่ยพอกระชากลากพัวเนี่ยแล้วถ้าคนในสองพรรคนั้นเนี่ยมีปัญหาสักคนสองคนเนี่ยพอถอนออกมาเนี่ยรัฐบาลล้มคลืนเลยนะ ถอนทั้งยวงเยอะเลย นะครับก็คือหมายความว่าก็สองพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยกล้าทำมัน251 ครับ ถ้าบวกเพื่อไทย70 กว่าเนี่ยดูเหมือนว่ามั่นคง แต่วันไหนที่เขาไม่พอใจอะเขาถอนพัวเนี่ยแล้วดึงนะครับคนจากสองพรรคนั้นทั้งสองคนล้มเลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาไม่เลือกนะครับจะไม่เลือกพรรคเพื่อไทย นี่คุณตู่มองไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว ถู นะ กต้อง อันนี้เราคุยกันถึงจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะอาจารย์อาจารย์นันทนาเออ ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดอะเขาเลือกคนที่ปฏิเสธว่าจะไม่เข้ามาร่วมอะ เดี๋ยวก่อน คนที่ปฏิเสธคือ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่บอกว่าเราจะไม่ร่วมกับพรรคกล้าทำ แต่ต้องไม่ลืมว่าคุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยเพราะพรรคภูมิใจไทยนะ ที่เป็นครั้งแรกครั้งเดียวนะครับที่ผ่านมา วันนั้นถ้าไม่มีพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ ครับ ไม่มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเลย เพราะฉะนั้นคุณตู่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณเป็นนายกก็เพราะว่าภูมิใจไทยนะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ 22 เสียงประธานรัฐสภาเคยเป็นไหมยังอ่ะนึกออกไหม เพราะว่าถ้าเอาพรรคเพื่อไทยมันใหญ่ถอนมานี่แล้วก็มีปัญหา เอาแต่ก็มีบางท่านก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาจจะไม่ใช่เป็นคุณอภิสิทธิ์เป็นประธานรัฐสภานะ อาจจะเป็นคนของภูมิใจไทยนะก็เกมการเมืองณขณะนี้เนี่ยพออย่างที่บอกว่า เอาพรรคเพื่อไทยมันใหญ่เกินสองเงื่อนไขเนี่ยรู้จักกันมา ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่อะนะครับมันรู้ทางกันนะครับ แล้วก็มีปัญหา ทีนี้ไอ้บรรดาพรรคเล็กเนี่ยนะครับก็มีผู้ชำนาญการในการรวบรวมอยู่แล้วนะครับหน้าที่นี้อาจจะเป็นหน้าที่ของพรรคกล้าทำก็ได้ใช่ไหมทีนี้พอคุณอภิสิทธิ์ปฏิเสธเนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในทางการเมือง ใครจะคิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับตอนที่พรรคพลังประชาชนถูกยุบเนี่ยจะไปยกมือให้คุณอภิสิทธิ์เขาก็ทำมาให้แล้ว ก็ถึงตาที่คุณอภิสิทธิ์ก็จะต้องคืนมาบ้างไหม แล้วคืนยังไงคืนในก็ท่านก็พูดอยู่ในรายการน่ะวันนั้นผมก็ถามท่านนะท่านอภิสิทธิ์บอกว่าตกลงยังไงก็คือเขายืนยันนะว่าจะยังไงก็ไม่ร่วมกับ กล้า พรรคกล้าทำถูกไหมอาจารย์นันทนา ใช่ค่ะ แล้วคุณอภิสิทธิ์เป็นบุคคลที่พูดอะไรก็ทำตามนั้นน่ะสัจจะมาสำคัญที่สุดนะครับถ้าอย่างนี้แปลว่าอะไรท่านต้องลาออกกันเลยไง ก็เขาต้องลาออกอยู่แล้ว เพราะเพื่อที่จะไป ไม่หนึ่งเขาต้องลาออกแบบ2 ครั้งเลยหนึ่งประเพณีประชาธิปัตย์ที่เขาสร้างกันมาเนี่ยถ้าได้เสียงน้อยกว่าครั้งก่อนนู้นน่ะหัวหน้าพรรคจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกทุกครั้ง2เนี่ยถ้าเขาเป็นประธานสภาเนี่ยเขาจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ ซึ่งหมากนี้ไม่มีใครคิดแต่ว่าในทางการเมืองของประเทศนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เหรอฮะ คิดดัง ๆ ไว้ก่อนเอาเพราะคนคิดว่าพรรคภูมิใจไทยกล้าทำจับมือพรรคเพื่อไทยแต่ผมไม่คิดอ่ะ เอ้า ผ เหร ม อ คิดว่าเขารวมกับพรรคเล็กแล้วก็นะครับกับพรรคประชาธิปั เอา ต อ ย์ ย่างนี้ท่านอภิสิทธิ์ประกาศก่อนนะเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์นันทนาประเด็นต่อเลยนะ นี่ผม ต่อเรื่อง ผมเคยฟังคุณประกาศมาเยอะแล้ว ใหญ่ละประกาศว่าจะพร้อมเป็นฝ่ายค้านอ่ะคุณอภิสิทธิ์อ่ะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะไม่พร้อมเป็นรัฐบาลนะ ฟังเป็นความเป็นธรรมท่านอภิสิทธิ์ฟังเสียงท่านหน่อยครับ จะอย่างไรก็ตามเท่าที่ดูจากการประเมินของสื่อจำนวนที่นั่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 นะครับบวกลบซึ่งก็หมายความว่าเราก็พร้อมนะครับที่จะทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร แน่นอนในการทำหน้าที่ในสภานะครับสิ่งที่เราได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนช่วงการหาเสียงที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องต่อสู้ในเรื่องของบ้านเมืองสุจริตดังนั้นการทำหน้าที่ในสภาเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่อย่างเข้มข้นนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มั่นใจนะครับว่ามีคนที่เป็นหูเป็นตาเป็นเสียงแทนเขาในการที่จะทำให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่การเป็นบ้านเมืองที่สุจริตนะครับ ส่วน ก็เป็นบางช่วงบางตอนก็บอกว่าพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านอาจารย์นันทนาคิดเห็นตรงกับคุณตู่ไหมครับเพราะว่าล่าสุดก็มีการบอกนะว่าอาจจะไม่ใช่เป็นคุณอภิสิทธิ์เป็นประธานสภานะแต่อาจจะไปอยู่ที่คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาหรือแม้แต่กระทั่งคุณโสพลสารัมก็ตาม ไม่น่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์อาจารย์มองไงครับ อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของทางพรรคภูมิใจไทยเขาประเมินว่าเสถียรภาพทางการเมืองที่เขาต้องการให้มันเกินกึ่งหนึ่งเกิน 250 ไปเนี่ยไปไกลแค่ไหน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยลุงตู่ยุคแรกเนี่ยนะคะตอนปี 62 เนี่ยก็รวมกันมาเอาไอ้พวกพรรคจิ๋วๆอะไรกันมาเนี่ยนะคะแต่มันก็สร้างความปวดหัวให้พอสมควร และครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีพรรคปัดเศษขึ้นมาได้1 1 1 1 1 1เนี่ยประมาณ10 กว่าพรรคซึ่งจริงๆแล้วดิฉันเองไม่ค่อยเห็นด้วยเลยนะมันเอาเปรียบพรรคอื่นที่เขาได้มาเนี่ย300,000 กว่าถึงจะได้1ที่นั่งแต่พวกปัดเศษเนี่ยมันไม่ถึงแต่สามารถปัดเศษขึ้นมาแต่ว่ารวมกันแล้วถ้าได้10 กว่าที่เนี่ยนะคะแล้วเขามองถึงความมั่นคงเนี่ยเขาอาจจะเลือกเอาพรรคจิ๋วโดยที่ตัดปัญหาเรื่องพรรคประชาธิปัตย์ออกไปถ้าพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ย22 เสียงเนี่ยอาจจะต้องแชร์เก้าอี้อีก2เก้าอี้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าพรรคจิ๋วเข้ามาเนี่ยเขาไม่ต้องเสียเก้าอี้รัฐมนตรีให้เขาก็อาจจะเลือกแนวทางนี้แต่ถ้าเขาจะประเมินว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าปล่อยไปเป็นฝ่ายค้านอันนี้ก็น่ากลัวไม่ได้น่ากลัวน้อยกว่าสีส้มนะคะแล้วถ้าไปรวมกับสีส้มมันก็อาจจะเป็นฝ่ายค้านที่มีพลังสั่นคลอนเสถียรภาพของเขาได้เขาก็อาจจะต้องให้คุณอภิสิทธิ์ถึงข่าวต้องเสียสละอะไรที่พูดอะไรไว้อาจจะต้องเสียสละแล้วก็ให้พักเข้ามาก็คือลาออกมาจากแล้วขึ้นไปเป็นประธานสภาก็อาจจะเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับเขามองเรื่องเสถียรภาพแล้วก็ในอนาคตว่าถ้าได้พรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นฝ่ายค้านแล้วมันจะมีพลานุภาพในการที่จะกดดันรัฐบาลได้มากแค่ไหนข้อนี้น่าสนใจนะคุณตู่มองเห็นตรงกันไหมครับว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชนจะเป็นฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งคือก็จะพรรคประชาธิปัตย์ก็จะปวดหัวกับพรรคประชาชนเพื่อไทยเลยก็คือหมายความว่าถ้าในกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับทางพรรคภูมิใจไทยไม่ดึงพรรคเพื่อไทยก็ไปอยู่ตรงกลางระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเห็นไหมมันปลาคนละน้ำคนละสปีชีส์กันเลยเห็นไหมทีนี้ใช่ไหมมันก็เรียกว่ารักที่เลือกไม่ได้กันทั้งนั้นครับทีนี้ผมก็ยังมองว่าการรวบรวมพรรคเล็กยังไงเขาก็รวบรวมนะครับยกเว้นพรรคประชาชาติซึ่งนะครับรุกเขาหนักนะครับผมก็ยังมองว่าอย่างไรเมื่อจับเกิน251บรรดาพรรคเช่นพลังประชารัฐหรือพรรคการเมืองอื่นๆผมว่าคงจะถูกทาบทามอะไรกันหมดแล้วเพราะนี่นะครับถ้าไปเอาพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนั้นเวลาขัดแย้งกับพรรคเดียวแต่ถ้าเอาพรรคเล็กหลายๆพรรคเนี่ยมันก็ได้ขัดแย้งนะครับกันทีละพรรคอาจจะเป็น10 พรรคมันใช้เวลาเคลียร์มีปัญหากว่าจะมีปัญหามันต้องใช้ระยะเวลาแต่ทะเลาะกับพรรคเดียวเนี่ยพังเลยเห็นไหมทีนี้ในทางการเมืองนั้นเนี่ยอนาคตยังไงสนามภาคอีสานเนี่ยภูมิใจไทยก็ยังจะต้องแข่งกับพรรคเพื่อไทยเรื่องอะไรจะดึงเข้ามาเป็นนะครับเป็นมารคอหอยล่ะนะครับนี่ที่จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการเลือกตั้งส่วนกลเกมเนี่ยนะครับในทางการเมืองผมว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาไม่ได้พูดชนิดติดล็อก100%น
นะครับเพียงแต่ว่าการอธิบายบริบทมุมการเมือง ซึ่งก็เยอะแยะนะประวัติศาสตร์อาจารย์เห็นนะ ตอนสมัยรัฐบาลสมัยป๋าข้อมูลใหม่นะครับนะแต่ว่าแม้กระทั่งตอนคราวภูมิใจไทยไปยกมือให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะในวันนั้นก็เช็คเช่นเดียวกัน คือการเมืองมุมนี้นะครับใครก็ยังไม่คิดอ่ะแต่ว่าการเมืองบางทีก็หามุมอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ทั้งหมดอ่ะนะครับเราบางทีในทางการเมืองมันไม่ใช่เราเห็นเฉพาะในกระดานพักนะมันมีนอกกระดานกันอีกเยอะแยะกันไปหมดที่จะมาเป็นสูตรเนี้ยเพราะว่านี่ครับภารกิจของพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนว่าบัญชีรายชื่อภาคใต้เนี่ยเขาไปแย่งชิงจากพรรคประชาชนได้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีภารกิจอ่ะและเมื่อบรรลุปลายทางแล้วเพียงแต่ว่าจะจัดรางวัลกันอย่างไรเท่านั้นเองแต่คำถามของผมคือทำไมภายในระยะเวลาประมาณแค่2 เดือนกว่าพรรคภูมิใจไทยคุณผู้ชมครับอาจารย์นันทนาคุณตู่จตุพรสามารถที่จะชนะอย่างถล่มทลายเกือบ200ที่นั่งเขาใช้เวลาสั้นมากในการที่จะรวบรวมพลังนี้นะฮะคุณผู้ชมหนึ่งในข้อคอรหาหนึ่งในการชี้เป้าชี้นิ้วไปก็คือพรรคประชาชนหรือเปล่าที่ทำให้เขามีความแข็งแกร่งขนาดนี้เมื่อกันยายนปีที่แล้วนะครับพรรคประชาชนตัดสินใจโหวตให้คุณอนุทินชาญวิรากูลเป็นนายกซึ่งมีคนจากพรรคส้มมาในรายการของผมเนี่ยหลายต่อหลายท่านและทุกท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันและให้เหตุผลตรงกันนะฮะแล้วบอกว่าเหตุผลสวยหรูเลยก็คือเพื่อผ่าทางตันเราต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญเราไม่ร่วมรัฐบาลดึงเกมแก้รัฐธรรมนูญโดยมี MOA เป็นคำมั่นสัญญาของภูมิใจไทยถ้าเขาฉีกเมื่อไหร่ประชาชนลงโทษแน่นอนแต่มาถึงวันนี้ประชาชนลงโทษพรรคภูมิใจไทยแล้วหรือไม่ได้ลงโทษจาก70มาเป็น190 กว่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังทั้งสองท่านวิเคราะห์ประเด็นนี้ครับน่าสนใจจริงๆพักสักครู่ถกไม่เถียงครับจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมืออยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือเสริมสิริมงคลให้เต็มบ้านกับเทศกาลตรุษจีน Thailand Postmart คัดสรรของดีทั่วไทยส่งตรงถึงบ้านเส้นหมี่เตี๋ยวส้มสายน้ำผึ้งกล้วยหอมทองขนมเปี๊ยะไก่ต้มน้ำปลาข้าวสารตาไพร Thailand Postmart เติมเต็มความพิเศษทุกเทศกาลสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส้มสายน้ำดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลสไตลิสเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดเอาละครับกลับมากันต่อนะฮะรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับและอาจารย์นันทนานันทวโรภาสนะฮะท่านสวนะครับคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาหน่อยฮะทาง YouTube เราถามท่านแบบตรงไปตรงมาคุณพึงพอใจกับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการในครั้งนี้ไหมพอใจไม่พอใจเฉยๆโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้โหวตเข้ามาเกือบ 6,000 โหวตแล้วนะฮะขอสัก 15,000 ได้ไหมวันนี้จบรายการนะขอดูนะฮะว่าคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับการเลือกตั้งในครั้งนี้แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับเหนือความคาดหมายใน 2-3 ประเด็นแรกพรรคภูมิใจไทยโตใหญ่ขนาดนี้อย่างไม่เป็นทางการเนี่ย193 เสียงมั้ง193อย่างไม่เป็นทางการนะครับพรรคประชาชนตอนแรกก็คาดการว่าโอ้โหน่าจะ
ต้องไม่น้อยกว่าครั้งที่แล้วนะอาจารย์นันทนาพูดตรง ค่ะ ๆ151แต่ต้องไม่น้อยกว่านั้นเนาะ ค่ะ แต่ครั้งนี้กลับมาอยู่ที่ประมาณสัก118อันนี้คือยังไม่เป็นทางการและตกใจที่3เพื่อไทยต่ำร้อยคุณตู่จตุพรอดีตคนที่เคยอยู่กับเพื่อไทยต่ำร้อยแต่ข้อที่4เนี่ยอันดับ4เนี่ยฮะคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจ คงต้องวิเคราะห์เรียนถามท่าน2ท่านเพิ่มเติมก็คือพรรคกล้าทำ58ขึ้นมา ซึ่งแม้แต่ท่านร้อยเอกธรรมนัฐก็บอกนะครับว่าก็คือตอนแรกตั้งเป้าไว้ประมาณสัก50ใช่ไหมนี่เกินขึ้นมา58ก็เกินความคาดหมายอยู่นะฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเอาแหละผมถามในช่วงท้ายของเบรกแรกนะฮะบอกว่าทำไมภูมิใจไทยในระยะเวลาแค่2เดือนขึ้นมาได้สูงขนาดนี้มันเป็นผลพวงหลายคนก็ชี้เป้าไปที่พรรคประชาชนแหละคุณไปโหวตให้เขานี่คุณไปโหวตให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณไม่ร่วมรัฐบาลนี่ทำให้เขาเติมพลังได้ง่ายก็เลยทำให้เขาขึ้นมาใหญ่โตขนาดนี้ซึ่งคุณอนุทินก็ขอบคุณพรรคประชาชนด้วยนะเอาแหละทั้ง2ท่านคิดยังไงมันเป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์นันทนาก่อนเลยครับทำไมในมุมของอาจารย์ทำไมภูมิใจไทยถึงขึ้นมาใหญ่ขนาดนี้และเป็นเพราะประชาชนจริงหรือเปล่าคือในช่วงเวลา2เดือนเนี่ยนะคะมันดูเหมือนสั้นๆแต่ว่าถ้าเรากลับไปดูนะคะว่าเวลาที่คุณอนุทินกลับเข้าไปอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเขาได้ทำอะไรบ้างเขาได้โยกย้ายข้าราชการอะไรต่ออะไรแล้วเราได้ฟังคลิปเสียงประกาศศักดาแล้วใช่ไหมคะว่าย้ายมาหมดแล้วข้าราชการทุกหน่วยพร้อมที่จะช่วยสนับสนุนพวกเราอันเนี้ยมันเป็นกลไกราชการที่พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยใฝ่ฝันว่าก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยขอให้ฉันเป็นรัฐบาลจะรักษาการหรือชั่วคราวอะไรก็ได้เพราะว่ากลไกราชการเนี่ยเขาจะสามารถที่จะกำหนดได้แล้วนี่ก็ส่งผลจริงๆเพราะว่ามีการโยกย้ายข้าราชการเหมือนกับข้าราชการเหล่านี้ก็คือย้ายมาเพื่อรองรับปฏิบัติการอันนี้นะคะเพราะฉะนั้น2เดือนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เวลาสั้นไปเพราะว่าทันทีที่ดูเหมือนว่าตอนนั้นที่รัฐบาลภูมิใจไทยเข้าไปปั๊บก็ดำเนินการในการที่จะโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะยิ่งสายปกครองซึ่งมีผลต่อการเลือกตั้งแน่ๆแล้วดิฉันก็คิดว่าไอ้กลไกอันเนี้ยนะคะมันมีผลเพราะเราจะเห็นได้จากอะไรคะนอกเหนือจากสิ่งที่เราได้รับรู้ว่ามีการโยกย้ายสายมหาดไทยแล้วเนี่ยนะคะเรายังเห็นได้ว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีการประกาศชื่อบรรดาผู้สมัครทั้งหลายที่เทาๆเกี่ยวกับเว็บพนันเกี่ยวกับนู่นเกี่ยวกับนี่แล้วบรรดาคนที่ถูกประกาศชื่อออกมาหมายจับออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นพรรคที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับพรรครัฐบาลเดิมทั้งสิ้นโดยเฉพาะยิ่งสีส้มเนี่ยออกมาก่อนเลยถูกไหมคะแล้วก็หลังสุดเนี่ยนะคะเราก็จะได้เห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขก็มีคำสั่งให้หมอสุพัฒน์ซึ่งเป็นหมอที่เอา ATK มารักษาคนกรุงเทพซื้อในราคาถูกด้วยแต่ให้ออกจากราชการอันนี้คือกลไกราชการที่เข้ามาสนับสนุนทั้งทางตรงและทางอ้อมอันนี้มีผลแน่ๆต่อกลไกการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งเดี๋ยวฉันมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและมีผลต่อการแพ้ชนะในครั้งนี้นะคะอีกปัจจัยหนึ่งที่คิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของสงครามไทยกัมพูชาอันเนี้ยมันปลุกชาตินิยมขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็จังหวะเนี้ยนะเป็นจังหวะที่พรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็โดยคุณอนุทินก็พยายามที่จะบอกว่าเนี่ยเขาสามารถที่จะยุติสงครามได้แล้วก็ดำเนินการในการที่จะเรียกให้คนกลุ่มที่เขาชาตินิยมออกมาในลักษณะที่ทำให้เห็นว่าพรรคนี้แหละที่จะสามารถที่จะหยุดยั้งเรื่องสงครามแล้วก็สามารถที่จะเอาดินแดงต่างๆที่เคยไปเป็นของกัมพูชาหรือไม่ชัดเจนกลับมาเป็นของไทยอันเนี้ยคิดว่าเป็นกระแสใหญ่กระแสหลักที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยใช่คนจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาก็คิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันน่าจะเป็นเป้าหมายที่เขาเลือกได้นะคะอีกประการหนึ่งก็คือการกระชับบ้านใหญ่ซึ่งอันเนี้ยมันมีผลเลยไปดูทุกพื้นที่ที่สีส้มเคยชนะในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นการสู้กันระหว่างบ้านใหญ่
ในพื้นที่ โดยเฉพาะยิ่งชลบุรีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นใช่ไหมพอตีกันนะถ้ากระชับเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน ก็หลีกให้กัน ก็กลายเป็นว่าคะแนนไม่ได้ตัดกัน คะแนนที่ควรจะเป็นของฝั่งอนุรักษ์ก็จะเป็นอนุรักษ์ของฝั่งเสรีนิยม ก็จะเป็นของเสรีนิยม มันก็เลยกลายเป็นคะแนนของบ้านใหญ่มารวมกัน อันนี้มันก็จะทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ประสานประโยชน์ของบ้านใหญ่ และปัจจัยที่ดันคิดว่าเป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยพยายามที่จะสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองเลยก็คือว่าเขาเป็นอนุรักษ์เบอร์หนึ่งอนุรักษ์นิยมเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเลือกอย่าไปเลือกพรรคอื่น อย่าไปเลือกพรรคอื่นให้แตกกระจายต้องเลือกพรรคเขาถึงได้ใช้คำว่ารักชาติไม่รักชาติจริงๆมันไม่ได้หมายถึงฝั่งตรงข้ามนะมันหมายถึงฝั่งเดียวกันที่อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์แล้วเข้ามารวมกันเขากระชับอำนาจตรงนี้ก็คือว่าดึงเอาความเป็นอนุรักษ์เบอร์หนึ่งแล้วก็บอกว่าถ้าคุณไปเลือกอันอื่นเนี่ยมันจะแตกกระจายนั่นแสดงว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้แสดงให้อาจารย์เห็นใช่ไหมครับว่ามันมีคนที่เข้าใจแล้วก็เป็นอนุรักษ์นิยมจ๋าถึงได้มา193ก็จริงๆแล้วอ่ะจะเห็นได้ว่าคะแนนบัญชีรายชื่อของภูมิใจไทยเนี่ยจากเดิมเขาได้ล้านหนึ่งปีนี้เขาได้รอบนี้เขาได้ 5.9 ล้านก็คือเขาเพิ่มขึ้นมา 600% เนี่ยก็คือประมาณ5 ล้านเนี่ยเข้ามาจากไหน5 ล้านเนี่ยเขาก็เอามาจากรวมไทยสร้างชาติไงรวมไทยสร้างชาติครั้งที่แล้วได้ประมาณ3 ล้าน 6เกือบ4 ล้านแล้วเขาก็ไปเอาจากพรรคเพื่อไทยมาด้วยเพื่อไทยเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยได้บัญชีรายชื่อเนี่ยประมาณ10 ล้านครั้งนี้เหลือ5 ล้านหายไปเลยแปลว่าคะแนนที่เขาไปดึงมาตรงเนี้ยมันทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเขามาแทนทั้งภูมิรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐไรต่อไรรวมทั้งประชาธิปัตย์ด้วยก็อยู่ในกลุ่มนี้ที่เขาเนี่ยดึงคะแนนเข้ามาโอเคนี่คือการวิเคราะห์ของอาจารย์นันทนาที่มองว่าทำไมภูมิใจไทยถึงขยายตัวเองได้ใหญ่ขนาดนี้ในระยะเวลา2 เดือนนะครับคุณผู้ชมครับถามคุณตู่คำถามเดียวกันแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาถามอาจารย์กับทั้งคุณตู่ด้วยนะฮะว่าเหตุผลหลักอีกอันหนึ่งหรือเปล่าที่พรรคประชาชนเป็นคนไปเลือกคุณอนุทินโหวตคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีมีผลไหมเอางี้คุณตู่วิเคราะห์ครับว่าทำไมภูมิใจไทยถึงใหญ่ขนาดนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอาจารย์นันทนาครับเห็นด้วยกันเพราะว่าที่คุณอนุทินขอบคุณพรรคประชาชนนั้นถือว่าเป็นการถูกต้องแล้วครับเพราะว่าพรรคประชาชนนั้นนะครับการหมายความว่าเหมือนตีเช็คเปล่าเลยคือไปโหวตให้แล้วก็พูดเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะครับแล้วก็ระยะเวลายุบสภา4 เดือนแล้วก็ปลายเปิดตัวเองก็ไม่เข้าไปอ้างว่าตัวเองก็ประกาศว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ยเขามีนักการเมืองผ่านร้อนผ่านหนาวเนี่ยเขาใช้โอกาสที่ไม่เปลืองการเป็นรัฐบาลเวลาสั้นๆเนี่ยเขากล้าชวนเทคโนแครตนะครับไม่ว่าสุภจีศรีหศักดิ์เอกนิติเนี่ยเข้ามาเหมือนหน้าเค้กนะครับและเป็นหน้าเค้กที่มีศักยภาพและในระยะเวลาอันสั้นนั้นจะได้ในลักษณะเชิงคุณแทบทั้งสิ้นศรีหศักดิ์ก็จะได้เรื่องไทยกัมพูชานะครับสุภจีนะครับเศรษฐกิจปากท้องเศรษฐกิจมหาภาคเอกนิตินะครับหมายความว่าความผิดพลาดของรัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับมันเต็มไปด้วยความไม่พึงพอใจตัวของคุณอนุทินนั้นเนี่ยว่างก็ไปชายแดนแต่งชุดนะครับอสเต็มยศนะครับลงพื้นที่ต่างกรรมต่างวาระว่างก็พูดได้ง่ายว่านะครับรวมกระทั่งสงครามไทยกัมพูชารอบ2นั้นมันไปตรงกับความรู้สึกของคนไทยแล้วก็เป็นเนื้อเดียวทั้งประชาชนทั้งทหารและก็รัฐบาลซึ่งเขาผิดหวังมาจากรัฐบาลชุดก่อนหน้านั้นแล้วการจัดทัพกลไกรัฐเนี่ยนะครับเพราะว่ารัฐบาลตอนที่เขาถอนตัวออกมานะครับหลังจากที่พรรคเพื่อไทยจะไปยึดกระทรวงมหาดไทยเขาเนี่ยแล้วก็มีเรื่องไทยกัมพูชาอย่างเดียวนั้นนะครับก็เมื่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโยกข้าราชการสายเขาก็ไปจัดทัพใหม่ในระยะเวลาอันสั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับภาพในเชิงลบเนี่ยนะครับหายากมากเพราะเวลามันสั้นแล้วเมื่อเขาแปลงคนนอกกลายมาเป็นคนในนะครับกลายมาเป็นเครื่องเคียงในการหาเสียงเลือกตั้งพรรคประชาชนต่างหากนะครับที่มีความผิดพลาดการมาพูดเรื่องมีเทาไม่มีเราเนี่ย
ทั้งที่วันก่อนผมก็พูดกับคุณช่อว่า คุณสามารถล็อกสเปคได้เลยว่าคุณจะเอาใครไม่เอาใครมาเป็นรัฐมนตรี หลังจากคุณโหวตเลือกนายกเพราะคุณถอนวันไหนได้ แต่คุณไม่กำหนดสเปคแต่พอไปประกาศพัวเนี่ยนะครับตัวเองก็โดนล็อกเป้า2 เท่าแรกก็เป็นคนของตัวเองนะครับประเด็นนี้ก็แป๊กประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับเอาคนเข้ามาเทียบกับเทคโนแครดของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย The นะครับ professional พูดนะครับพอเปิดตัวแล้วมันแป๊กนะครับกระทรวงเศรษฐกิจก็เทียบแล้วมันสู้ไอ้สุปจีก็ไม่ได้แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศเปิดออกมาเนี่ยนะครับมวลชนของพรรคประชาชนเองอะยำเละนะครับถึงทูตคนนั้นนะครับไม่ได้เละด้วยมือคนอื่นเลยดังนั้นเนี่ยนะครับพอออกมาเปิดตัวทีหลังความจริงมันได้เปรียบเห็นไพ่เพื่อนก่อน มันต้องตีทับได้ไงแล้วก็ เกทับไปเลย แล้วก็เกทับปรากฏว่าเกทับไม่ได้ทีนี้เนี่ยนะครับการหาเสียงแน่นอนที่สุดความรู้สึกมันบังเกิด เพราะนะครับกรุงเทพกระแสมันดีในเมืองกระแสมันดี แต่ลืมคิดว่าชนบทมันเริ่มมีปัญหา จากกรณีเรื่องไทยกัมพูชาดังนั้นนะครับเขาจึงคิดนะครับจากเดิม 251 ตอนหลังก็ไม่ต่ำกว่า 200นี่เขาเข้าใจอย่างนั้นตลอด เพราะความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกรุงเทพและปริมณฑลและบรรดาในเมือง ทีนี้พรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งกับเขาเนี่ยเขารู้ว่าครั้งที่แล้วเขาแพ้เพราะอะไรนะครับในระบบบัญชีรายชื่อในเดิมพรรคการเมืองเนี่ยนะครับสู้ระบบเขตนะครับทิ้งบัญชีรายชื่อ เพราะเนี่ยนะครับกระแสพรรคก้าวไกลพศนั้นมาแรงครั้งนี้แต่ละพรรคการเมืองจัด2 ชุดชุดหนึ่งหาเสียงเขตก็ผู้สมัครเขตว่าไปอีกชุดหนึ่งบัญชีรายชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องทุกราวนั้นกระแสมันไปไกลมากในขณะพรรคประชาชนนั้นคือมันเข็นไม่ขึ้นอ่ะเอาพี่คุณตู่นะผมถามนิดนึงแล้วน้ำท่วมหาดใหญ่ที่คนด่ารัฐบาลกันกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์เลยนะฮะอันนั้นไม่มีแบบผลกระทบอะไรกับภาพของรัฐบาลเลยก็เสียเฉพาะหาดใหญ่ไงอย่างหาดใหญ่อย่างนี้นะครับเดิมทีเนี่ยไอ้ศาสตราแชมป์เก่าเนี่ยย้ายจากรวมไทยสร้างชาติมาภูมิใจไทยศาสตราศรีปานคุณหมอสุพัฒน์นะครับลงพรรคประชาชนแล้วก็ไอ้จุรีประชาธิปัตย์3 คนนี้คู่ขี้กันมาพอกระทรวงสาธารณสุขลงดับหมอจุ๊บสุพัฒน์ปั๊บทีนี้พอจุ๊บโดนเนี่ยไอ้ศาสตราตายทีนี้พอจุ๊บไปพูดว่าไอ้จุรีเป็นคนระโนดอ่ะเห็นไหมปรากฏว่าจุ๊บก็ตายนะครับแล้วท่วงทำนองของจุรีมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ภูมิใจไทยก็สังเวยพื้นที่ตรงนั้นไป1 จุดแต่เขาวางเป้าที่ภาคใต้ไว้33เขาได้มา32เนี่ยถือว่าเข้าเป้ามากนะครับคือพรรคประชาธิปัตย์ต่างหากที่ในระบบเขตซึ่งผมก็ดูว่าเขาในสายตาผมเขาดีกว่าที่คาดคิดแต่ว่าตัวเลขมันจะไม่เท่าเดิมเด็ดขาดนะครับผมก็ยังมองว่าไอ้เสียงปาร์ตี้ลิสต์ที่พรรคประชาธิปัตย์ไปได้ที่ภาคใต้ไปได้มาจากพรรคประชาชนเห็นไหมคือสภาพต่างๆนั้นทุกอย่างมันไม่เป็นคุณกับพรรคประชาชนแทบทั้งสิ้นทีนี้พอเขตเนี่ยมันเสียมากนะครับปาร์ตี้ลิสต์ความจริงก็ไม่ห่างจากเดิมมากแต่ว่าถือว่ามันเสียโดยภาพรวมนั้นเนี่ยนะครับพอมันเหลือ118จากความตั้งใจ200เนี่ยแล้วพอวันนี้ปปชชี้โครมเข้าให้เนี่ยพอส่งไปเรื่องไปยังศาลฎีกาเนี่ยจะมี10 คนถูกสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่8 คนเป็นบัญชีรายชื่อ2 คนเป็นผู้แทนเขตและ2 คนนั้นคือแคนดิเดตนายกทั้งเทงทั้งใหม่อย่างนี้นะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นปปชเดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้าล่าสุดเห็นออกมาประกาศบอกว่ายังไม่มีการส่งไปที่ศาลใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายอัปเดตอีกทีนึงนะครับแต่ขอสั้นๆนิดเดียวก่อนที่จะกลับไปที่อาจารย์นันทนานะครับอย่างนี้คุณตู่มองว่าการทำ MOA พลาดไหมพลาดมหันต์เลยไหมของพรรคประชาชนคำนี้เลยพลาดไม่พลาดผมว่าเขาออกแบบแต่บังเอิญว่านะครับเขาผิดคาดเองเช่นเนี่ยนะครับเขาปล่อยว่าให้ไปตั้งใครมาเป็นรัฐมนตรีแล้วเขาก็มาชี้หน้าว่านี่เป็นเทาทั้งที่เขาล็อกแม่คนนี้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีได้แล้วเขาสวนด้วยเทาเองทั้งที่จริงถ้าเขามีโอกาสเข้าไปนั่งเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ฉายฝีมือแล้วก็อาจจะลากเกินเนี่ยนะครับหรือลากพอดี4 เดือนเนี่ยนะครับแต่เนื่องจากเขาอ้างว่าเขาประกาศอะไรกันไว้แล้วแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยครับถ้าเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลคุณอนุทินไม่เป็นนายกพรรคชาติไทยพัฒนาจะอพยพเข้ามารวมไทยสร้างชาตินะครับในซีกสุชาติเขาก็จะอพยพเข้ามาแต่ละสายที่ไหลเข้ามาอย่างมีนัยยะสำคัญนะ
เพราะพรรคประชาชนไปโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก ความเป็นนายกและเป็นรัฐบาล พอเป็นรัฐบาลพอมันแต่งตัวได้เนี่ยมันก็หลั่งไหลนะครับ แล้วมันก็เติบโตเกือบ3 เท่า เพราะฉะนั้นที่มาของความสำเร็จของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่คุณอนุทินขอบคุณพรรคประชาชนเนี่ยถูกตัวแล้ว ผมว่ามีคนที่เชียร์พรรคประชาชนหลายคนก็บอกว่าคุณเอา14 ล้านเสียงของพวกเราไปโหวตให้กับ ใช่ พรรค ค่ะ ที่มี 70 กว่าคน ใช่เดียนเป็นคนพูดเองเดียนเป็นคนพูดเลยตั้งแต่ต้นเลย ว่าคุณเอาเจตจำนงของประชาชนที่เลือกคุณ 14 ล้านเสียงเนี่ยไปโหวตให้กับคุณอนุทิน ซึ่งคุณอนุทินตอนนั้นเขาได้ล้านเสียงภูมิใจไทย มันผิดเจตจำนงเดียนไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้น และดิฉันก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นผลให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมา แต่การเติบโตตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาใช้โอกาสในการที่เขาเข้ามา แล้วเขาก็สะสมบ้านใหญ่ในการที่จะประกาศตัวปักธงอะไรต่ออะไร แต่พรรคสีส้มเนี่ยดิฉันมองว่าเขาแพ้ตัวเองก็คือคนที่ออกมาโหวตครั้งนี้เนี่ยลดลง 12% คือ 6 ล้านเสียงดิฉันว่าเป็นจำนวนมากๆคือเคยโหวตให้เขาครั้งนี้เขาเหลือ10 ล้าน ครับ แปลว่าเขาหายไป4 ล้าน ครับ แปลว่าคนจำนวนนี้แหละไม่ได้ออกมาโหวตให้เขาอาจจะต้องการสั่งสอนเขาอาจ แล้ว จะ ไปโหวตให้คนอื่นด้วยนะฮะ ก็ไม่ออกมาเลยไง คือไม่4 ล้านที่หายไป ก็คือมันหายไป6 ล้านเลยไงคะซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกเพราะตอนนั้นเนี่ยกระแสความโกรธความอะไรเนี่ยมากมาย แล้วเดนเคยพูดว่าถ้าเผื่อว่าคุณส่งกุญแจรถให้คนเมา แล้วบอกว่าให้ขับไปที่เป้าหมายเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าเขาขับไปทำอะไรไปชนอะไรคุณต้องรับผิดชอบ คุณนั่งไปกับเขาคือให้เขาเป็นรัฐบาลด้วยกัน แต่เขาไม่ทำไงฮะ อาจารย์พูดประเด็นนี้ในรายการ ใช่ในรายการนี้เลย ถกไม่ถีงวันที่ 5 กันยายน ใช่ ปีที่แล้ว ใช่ ที่มีคุณช่อพานิการนั่งอยู่ในรายการด้วย ใช่แล้วดิฉัน บอก เดนก็บอกด้วยว่าเขาภูมิใจไทยจะไม่แก้รัฐธรรมนูญเดนยืนยันเพราะเดนอยู่ในสภาแล้วก็ทั้งภูมิใจไทยเนี่ย walk out ทั้งสวเนี่ย walk out ไม่แก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น MOA ตั้งแต่วันนั้นดิฉันว่ามันไม่ได้ถูกฉีกอ่ะมันสลายย่อยยุ่ยไปเลย โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์พักกล้าทำกันหน่อย ทั้งสองท่านมองอย่างไรขึ้นมาแข็งแรงเหลือเกินเข้ามาเงียบๆหนุ่มๆเงียบๆนะฮะสุดท้ายมา 58 ที่นั่งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ และเดี๋ยวเราจะมีภาพของคุณเท้งนัทพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะฮะเมื่อวานนี้ประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆออกมาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะครับ ตอนแรกยังมีความหวังแววตายังประกายอยู่ แต่เมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าว อยากให้เห็นนะฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาอีกครั้งครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology
ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาต่อนะครับยังอยู่กับคุณตู่จตุพรและอาจารย์นันทนานะครับผู้ซึ่งเมื่อวันที่ 5 กันยายนปีที่แล้วพูดกับคุณช่อพนิการในรายการนะครับบอกว่าคุณเอา 14 ล้านเสียงของนะฮะคนที่โหวตให้กับพรรคประชาชนเนี่ยไปประเคนใช้คำนี้เนี่ยผมพูดเองนะคำว่าประเคนเนี่ยแต่ก็เหมือนอย่างนั้นแหละประเคนให้กับคุณอนุทินโหวตให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือวันที่ 5 กันยาต่อจากนั้นมาอาจารย์มารายการอีกครั้งหนึ่งวันที่ 12 กันยามามีคุณไอติมพฤทธิ์วัชรศิลป์นั่งตรงนี้จากพรรคประชาชนอาจารย์ก็พูดประโยคเดียวเหมือนกันประโยคเดียวกันเลยบอกว่าคุณเอา 14 ล้านเสียงของพรรคประชาชนที่โหวตให้คุณเนี่ยไปมอบให้กับอนุทินชาญวีรกูลและวันนี้คือผลอาจารย์มองว่าคือผลของสิ่งที่มันเกิดขึ้น14 ล้านเสียงเขาจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ประเด็นคือคนที่รู้สึกน่าจะรู้สึกหนักมากๆก็คือคนที่ไปเซ็น MOA ในวันนั้นตัดภาพมาเมื่อวานนี้ช่วงเช้าก่อนที่จะรู้ผลการเลือกตั้งสีหน้าเขาเป็นประมาณนี้ครับคุณเท้งไปดูครับช้าหน่อยช้าหน่อยโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอวันนี้มีประชุมก่อนที่จะรายงานผลคะแนนไหมครับเดี๋ยวรอติดตามข้างบนนี้แหละครับมีความปกติที่เจอแล้วบอกเขาร้องเนี่ยครับทีนี้ข่าวที่นั่นก็มีฉีกบัตรผิดพลาดอยู่นะก็ติดตามอยู่ดูสดใสแววตายังไม่มีความกังวลใดๆนะครับยังสบายช่วงเช้าแต่พอประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเป็นอย่างนี้ครับทุกคนมารวมตัวกันโดยที่ไม่มีใครสั่งไม่มีใครบอกครับเรามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เพราะเรามีความเชื่อแบบเดียวกันเรามีความเชื่อว่าทุกการเลือกตั้งมันคือความหวังมันคือทางออกของประเทศทุกคนเชื่อเหมือนกันว่าพรรคประชาชนคือความหวังของทุกๆคนในที่นี้เช่นเดียวกันครับนี่แหละฮะคุณผู้ชมอันนี้คือเขาประกาศออกมาแล้วมาประกาศข้างหน้านะครับแต่อันนี้คือภาพที่ก่อนที่เขาจะออกมาหน้าพรรคนะฮะไปดูครับยืนแสดงความไปตามที่ตัวผมเองนะครับแล้วก็แกนนำของพรรคทุกคนได้เคยแสดงจุดยืนแสดงความคิดเห็นไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับว่าเราต้องเคารพในหลักการของกระบวนการการเมืองในระบบรัฐสภานั่นก็คือให้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยได้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมอันนี้คืออยากให้ดูสีหน้าตอนเช้ากับตอนเย็นเหมือนเป็นคนละคนนะครับก็เข้าใจได้นะครับก็อันนี้คือช็อกหรือเปล่าพี่ตู่คิดว่าเอาสั้นๆเลยฮะคิดว่าคือเขาไม่ได้คาดไม่ถึงใช่ไหมว่าจะเป็นอย่างนี้คือผมขอกระชับเลยฮะสั้นๆผมสอบถามนะครับคนที่มีโอกาสได้คุยเขาตั้งเป้าจริงเขาตั้งเป้าได้เกิน200นะครับแต่ว่าพอผลลัพธ์มันเหลือ100 กว่าตามที่เห็นนะครับความรู้สึกย่อมกระทบกระเทือนเพียงแต่ว่าเรื่องสปิริตของคนที่ต้องเป็นหัวหน้าพรรคนะครับก็ต้องแถลงไม่ว่าผลจะบวกจะลบนะครับสีหน้าท่าทางความรับผิดชอบของคนเป็นผู้นำผมก็เข้าใจสภาพนี้ดีเข้าใจถึงความรู้สึกนะครับว่าเมื่อตั้งความหวังและไม่ได้เป็นไปตามที่หวังนั้นนะครับแต่ตัวเองก็ต้องให้กำลังใจคนที่สุดกว่านั่นก็คือประชาชนผู้ไปเลือกเขาที่มาให้กำลังใจที่พรรคอาจารย์คิดว่าเขาน่าจะช็อกนะคะเพราะว่าเขาคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเขาน่าจะได้เป็นที่1แล้วก็ได้เสียงมากกว่าเดิมแต่ผลมันออกมามันไม่ใช่แค่เท่าเดิมแต่มันหายไป30 กว่าที่แล้วคะแนนบัญชีรายชื่อก็หายไปประมาณ4 ล้านซึ่งอันเนี้ยมันกระทบหนักมากนั่นเขาคงจะต้องกลับมาทบทวน
ว่ามันหายไปยังไง ครับ มันเกิดจากยุทธศาสตร์ข้อไหน แต่อย่างที่บอกว่ามันก็มีหลายปัจจัยที่คนเนี่ยตัดสินใจตรงนี้ แต่ดิฉันเองมองว่าการที่คนไม่ออกมาถึง 6 ล้านคนเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นข้อบกพร่องของกกตด้วยนะที่อาจจะรณรงค์แล้วไม่พอ ครับ แล้วก็จริงๆก็อาจจะมีคนจำนวนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ออกมาก็คือเลือกไปก็ เท่านั้น เท่านั้นอะไรประมาณนี้เขาก็อาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ครับผมแต่มีอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับ อันนี้น่าจะสื่อไปที่พรรคประชาชนโดยตรงหรือเปล่าไม่แน่ใจคนคนนั้นบอกว่าระยะเวลา 40 กว่าวัน ผมอดทนมาก และผมรอวันนี้ ต่อจากนี้ใครพูดอะไรไว้ จะต้องรับผิดชอบ ผมจะไม่มีการลดราวาศอกแน่นอน คนคนนั้นคือคุณสุชาติชมกลิ่นครับรองนายกรัฐมนตรี และรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หลังจากนับผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่าคุณสุชาติมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งและถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวการเมืองก็จะรู้ดีว่า คุณสุชาติชมกลิ่น กับคุณไอซ์รัชนกเขามีซัมติงกัน และนี่เป็นภาพที่คุณสุชาติกินส้มให้ดูเลย ไปต่อกันในออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับเทโรดิจิทัลนะครับใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงครับเจอกันในออนไลน์สำหรับทีวีของคุณทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ ขอณทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงเจอกันออนไลน์ครับสวัสดีครับ นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมในช่วงของออนไลน์ครับติดตามกันเข้ามานะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วช่วยโหวตให้ผมหน่อยนะฮะเราถามว่าคุณพึงพอใจกับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการในครั้งนี้หรือไม่พอใจไม่พอใจเฉยๆนะครับโหวตกันเข้ามาตอนนี้โหวตเข้ามาเกือบ 14,000 โหวตแล้วถ้าอย่างนี้เราไปสัก 20,000 โหวตไหมเอาให้มันแบบจุกๆไปเลยในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมผมเข้าใจว่าอัดอั้นตันใจกันเหลือเกินนะฮะก็โหวตกันเข้ามานะครับและ2ท่านที่ให้เกียรติมาในรายการวิเคราะห์วันนี้นะครับท่านสวนะฮะสมาชิกวุฒิสภานะครับรองศาสตราจารย์ดร.นันทนา นันทวโรภาสอยู่กับเรานะครับและแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์หลายคนอาจจะสงสัยว่าแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยมีสมาชิกประมาณกี่พันกี่หมื่นคนฮะ มีผมกับทนายนกเขาอยู่2 คน เพราะว่าเวลาแนะนำตัวเนี่ย
ผมไม่ต้องการแนะนำตัวผมเป็นอดีตสสพรรคไหน หรือและผมก็ไม่ต้องการใช้เป็นอดีตประธานนปชนะครับ ผมก็บอกกับนกเขา ทนายนกเขาสองคน เพราะมิฉะนั้นเขาต้องแนะนำแบบนี้อดีตประธานนปชอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยผมไม่ต้องการ อันนั้น ไม่ต้องการนะ ก็ ค เล รับ ยเป็น ประวัติศาสตร์มันก็บันทึกไว้มัน ก็หลอมกันอยู่2 คนเนี่ย ระหว่างหลอมก็รวม ผมเคยคิดแล้วผมเคยถามคุณตู่นอกรอบจริงๆรู้แล้วแหละก่อนหน้านี้แกนนำคณะหลอมรวมพี่มันมีกี่คนเหรอมันมีแบบ คือถ้าตั้งหลายคนน่ะถูกสอยง่ายนะครับเขามาทางนู้นเอา2 คนยังไงก็ไม่ลงวะ คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละอย่างที่ผมโปรยไปก่อนที่จะมาช่วงของออนไลน์นะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายพื้นที่ที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับหนึ่งในพื้นที่นั้นคุณผู้ชมครับคือชลบุรีนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้เองที่สำนักงานภูมิใจไทยเขต 1ของคุณสุชาติชมกลิ่นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลังผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่าคุณสุชาติมีคะแนนนำเป็นอันดับ 1โดยไฮไลท์ที่สำคัญอยู่ที่คุณสุชาตินี่ฮะนำส้มมากินโชว์นำส้มมากินโชว์นี่แบบนี้เลยฮะในขณะที่เขตอื่นๆนะครับอีก4เขตของชลบุรีภูมิใจไทยก็สามารถกำชัยชนะได้มิหนำซ้ำนะครับคุณสุชาติได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะครับบอกว่าระยะเวลา40 กว่าวันผมอดทนมานานนะและผมรอวันนี้ต่อจากนี้ใครพูดอะไรไว้จะต้องรับผิดชอบผมจะไม่มีการลดราวาศอกแน่นอนคุณสุชาติกำลังพูดถึงอะไรเดี๋ยวมาให้2 ท่านวิเคราะห์แต่ให้คุณผู้ชมดูภาพแผนที่ตรงนี้ครับคุณตู่อาจารย์นันทนาปี 2566 เปรียบเทียบกับ 2569 ครับ 2566 10 เขตในชลบุรีนะครับมี 1 2 3 6 7 8 9 7 เขตของชลบุรีเป็นของพรรคก้าวไกลณวันนั้นนี่คือปี 66 นะฮะตัดภาพมาปี 69 ครับนี่ฮะภูมิใจไทย 1 3 5 4 8 ก็คือทั้ง 5 เขตส่วนพรรคประชาชน 2 6 7 9 11 เสมอกัน 5-5 แต่เท่ากับว่าหายไป 2 เพราะตอนแรก 7 ตอนนี้เหลือ 2 นะครับเอาละคุณสุชาติชมกลิ่นกำลังจะสื่ออะไรไม่แน่ใจนะที่บอกว่าใครพูดอะไรไว้ทำอะไรไว้จะต้องรับผิดชอบนะผมจะไม่ลดราวาศอกอาจารย์นันทนาคิดว่าเขากำลังหมายถึงอะไรฮะคือเขตนี้เนี่ยเป็นเขตที่ถูกจับตาเพราะว่าไอซ์เนี่ยเขาก็ไปลงพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกับบรรดา FC ของทั้ง2 ฝ่ายประมาณนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้คุณสุชาติเองมองว่าบุกมาถึงถิ่นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยชัยชนะของเราวิเคราะห์ได้ว่าชัยชนะของสีน้ำเงินที่พื้นที่เนี่ยมันคือเป็นการรวมระหว่างบ้านใหญ่กับบ้านใหม่ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเขาไม่เขาชนกันแล้วก็เลยเขาไปตัดคะแนนกันแล้วเอาคะแนนเข้ามาดูรวมก็ง่ายๆเลยสองสีนี้มารวมกันบ้านใหญ่กับบ้านใหม่ก็จะชนะสีส้มเขาก็เลยมารวมกันแล้วก็สุชาติชมกลิ่นใช่จริงๆคุณสุชาติเนี่ยเมื่อก่อนฉายาเขาไม่ใช่สุชาติชมเก่งเหรอแต่ทีนี้เขาเหมือนเขาจะมาเช็คบินน่าจะหมายถึงว่าในระหว่างที่มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งใครพูดอะไรยังไงอาจจะนำไปสู่การดำเนินคดีอะไรประมาณนี้คิดว่าคุณสุชาติมีการฟ้องคุณไอซ์รัชนกประเด็นเรื่องของตึกสกายไนน์ใช่ไหมทีมงานวันนั้นคุณไอซ์ก็มาพูดในรายการเหมือนกันก็มีดำเนินคดีอยู่ก็อาจจะเป็นกระบวนการเช็คบินหลังผลการเลือกตั้งออกนะคะซึ่งว่าคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการต่อไปก็เป็นเรื่องที่ทางผู้สมัครส่วนใหญ่เวลาหลังเลือกตั้งก็จะมีตามเก็บบินกันอะไรประมาณนี้นะคะคุณตู่ตีความยังไงยังควันหลงกันอยู่ควันหลงกันอยู่ถ้าคนวางลงเร็วแบบคุณอนุทินวันที่พอหาเสียงกันเสร็จนะครับก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันที่ได้ฟาดฟันกันไปนะก็เป็นคำสุภาพดีกว่าคำเทคนิคการหาเสียงแต่ว่ากรณีของคุณสุชาติชมกลิ่นเนื่องจากมันต้องฟาดฟันนะครับกับกระแสของสีส้มซึ่งต้องยอมรับว่ากรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกเนี่ยนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยมันจะเป็นทิศทางเดียวกันความเป็นจริงเนี่ยนะครับบ้านใหญ่ใหม่เมื่อก่อนเราบ้านเดียวกันนะแล้วก็แยกกันมาเป็น2 เลิก
แล้วก็ยุบมาเป็นหนึ่ง ครับ นะครับกว่าจะแหวกดงกันมาได้เนี่ยครับเขาก็เจอลูกประชดแดกดันนะครับพอชนะเสร็จเหมือนระบายความแค้นกันหน่อย แต่ผมว่าในการเมืองเป็นเรื่องปกติ มันยังเป็นควันหลงกันอยู่ เดี๋ยวสักพักก็เจอหน้ากันตามปกติแล้ว เพราะแต่ก่อนหน้านี้เขาก็คุยกันได้เนี่ย คุยกันได้ คือการเมืองไม่ได้เจอกันจะต้องฟาดฟันอะไรกันมา แต่ว่ามันอึดอัดมันไม่รู้ผลเนี่ยนะครับมันข้างแค้นนะครับแล้วก็พอผลเลือกตั้งเนี่ยบรรดากองเชียร์ซึ่งต่างคนต่างแข่งกัน ตั้งแต่ลุ้นตั้งแต่เรื่องการนับคะแนนพอผลออกมาก็มีภาพกินส้มมาอย่างที่เห็นนะครับ คือมันต้องการจะระบาย แต่เมื่อวานก็ระบายไปแล้ว วันนี้ก็คงเบาแล้วแหละ เอาเข้าจริง ๆ คนการเมืองกันเองเขาคงไม่มีอะไรหรอกฮะ ไม่มีอะไรเป็นเรื่อง ที่จะมีอะไร ปกติ คือกองเชียร์นี่แหละครับ นะครับคือก องเชียร์กันเองนี่แหละ กองเชียร์นี่เขาอิน เขาอารมณ์ติดพัน อ่าฮะ นะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตดูทีนี้คุณสุชาติเนี่ยอยู่ดงกองเชียร์เนี่ย ฮะ จะไปห้ามอะไรกันได้ นอกจากก็ไปนะครับ ป้อนส้มก็กิน ก็กินส้ม ครับผมโอเคคุณผู้ชมครับจากชลบุรีผมขออนุญาตบินไปที่เชียงใหม่กันหน่อย อันนี้น่าสนใจนะครับ เชียงใหม่เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นบ้านเป็น ครับ เป็น เป็น ถิ่ เมืองหลวง เป็นเมืองหลวง ของพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยก็คือท่านทักษิณถูกต้องไหมฮะในพื้นที่นี้ แต่กลายเป็นว่าที่น่าตกใจและน่าสนใจมากนะครับ เชียงใหม่ 10 เขตพรรคเพื่อไทยหายหมดเลยฮะอันนี้เขาเรียกว่าศูนย์พันหรือเปล่า และใครมาแทนที่ล่ะครับ สีเขียวครับคือใครครับ กล้าทำครับ กล้าทำเข้ามา 4 เขตเลยนะฮะพรรคประชาชนนะพรรคประชาชนกี่เขตตรงนี้ 6 เขตใช่ไหมก็คือ 10 เขตรวมกันเนี่ยคือเพื่อไทยwhere are you เลยหายไปเลยฮะและที่น่าสนใจครับ หมอชลน่านฮะเขต 2 หมอชลน่านครับคุณผู้ชมตกไปครับหายไปฮะเขต 2 หมอชลน่านไม่อยู่แล้ว ซึ่งคุณหมอชลน่านในพื้นที่ น่าน น่าน จังหวัดน่าน ไปแล้ว น่านก็ อันนั้นคือน่าน เพื่อไทยก็สูง ศูนย์เหมือนกันน่านก็ศูนย์ ใช่ค่ะ คือกรณีของคุณหมอชนน่านก่อน เอาคุณหมอชลน่านก่อน คือคุณหมอชนน่านเนี่ยผมก็รู้จักตั้งแต่เขาลงรับสมัครรับเลือกตั้งครั้งแรก ผมก็อยู่ชุดปราศัยไปช่วยหาเสียงเขาอะ ครับ แล้วเคยพูดพศนั้นเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วว่า บอกว่า ชื่อชนน่านเนี่ยชื่อนี้จะได้เป็นผู้แทน เพราะตั้งชื่อเพราะว่าจะได้เป็นผู้แทน ครับ แล้วก็เขาเติบโตตามลำดับ ปรากฏการณ์ตอนที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับเขาก็ถือผมเข้าใจ เพราะว่าพรรคก็ใช้เขาเป็นวัสดุสิ้นเปลืองอย่างหนึ่ง อุ้ยใช้คำนี้ครับพักใช้เขาเป็นวัสดุสิ้นเปลืองเลยเหรอ ให้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วให้ไปการันตีว่าจะไม่จับมือกับทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ จำได้เหตุการณ์ และคณะรัฐประหารถ้าไปทำอย่างนั้นหมอชนน่านก็บอกว่าจะกลายเป็นพรรคต่ำสุดต่อมาเนี่ยนะครับตอนMOU กับพรรคก้าวไกลขนาดนั้นเนี่ยทำท่ารูปหัวใจกับพิธาต่างกรรมต่างวาระนับไม่ถ้วน พอถึงที่สุดนั้นเนี่ยนะครับพอมันไปถึงทางแยก ครับ นะครับก็คือหมายความว่าต้องฉีก MOU เนี่ยคุณหมอชนน่านก็เป็นคนที่ต้องรับหน้าตั้งแต่ว่ามามินช็อกกับตอนตบัดสัตว์ข้ามขั้วมา แล้วท้ายที่สุดก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแดดเดียว ก็คือเป็นพริบตาเดียว ครับ แล้วในระหว่างทางเขาเจอเรื่องราวต่างๆ มากมาย ครับ นะครับพอเปลี่ยนเขาออกเนี่ยผมว่าใจเขาก็มันก็ไปเหมือนกันนะแต่ว่าความอย่างเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนหลังเขาพยายามกลับเข้าไป ผมก็ดูเนี่ยนะแล้วก็สุดท้ายผลก็ไม่ได้ตามที่หวัง ทีนี้เนี่ยในการต่อสู้เลือกตั้งคนนี้เนี่ยคุณหมอชนน่านเนี่ยเขาจะไม่อยู่ฐานะที่3เลย แต่ว่ามันเหมือนคนไปรบที่หมดอะไรตายอยากแล้วเนี่ยนะครับคือหมายความไม่รู้จะไปยังไง ก็เดินไปให้ถูกแทงตายในสนามรบจะดีกว่า เอาคะแนนขึ้นมาอีกทีได้ไหมฮะของ คะแนนเขาได้ลำดับ ขึ้นม 3 ลำดับ 3 ใช่ลำดับ 3 มาดูกันอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะถามอาจารย์นันทนาด้วย คือ ที่กล้าทำขึ้นมาอันดับหนึ่งอ่ะ คือสภาพเขาเนี่ยบ้านของเขาเหมือนพระที่นั่งอนันต์เห็นไหมเขาคือเขาพร้อมทุกประเด็น แล้วเขาเป็นคนที่ชาวบ้านไม่ได้เกลียดอะไร แล้วผมก็ดูว่าปกติระดับเขาเนี่ยจะต้องเดินไปช่วยหาเสียงที่อื่น ครับ ๆนะครับในเวทีของพรรคแต่ครั้งนี้เขาเงียบกริบนะครับถ้าเป็นคนการเมืองแบบผมเนี่ยก็คือว่าแบบเขาเดินออกไม่รู้จะเดินออกจากพรรคยังไงคนเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ครับ นะครับก็ยอมไม่เดินไปถูกแทงตายคาสนามรบจะได้จบกัน นี่ไงแพ้แบบไม่มีเหตุผลเลย แสดงว่าเขารู้ตัวอยู่แล้ว รู้ระดับเขาไม่ได้ที่3ไม่ได้คนผ่านหัวหน้าพรรคเนี่ยครับผ่านรัฐมนตรีระดับเขาเนี่ยนะครับผมดูว่าช่วงหาเสียงเลือกตั้งนี่เขาปรากฏตัวน้อยมากนะนะครับ ใช่แทบจะไม่เห็นเขาเลย แต่ว่าในทางการเมืองเขาเหมือนใจไปละใจมันหมดเขาเรียกว่าหมดใจ แล้วก็ไปลงสู้แข่งขัน จะเดินออกก็ไม่ได้นะครับเดินไม่ถูกแทงตายในสนามรบ
โดยผลการเลือกตั้งแบบนี้จะดีกว่า อาจารย์นันทนาคิดเห็นยังไงประเด็นของคุณหมอชลน่านและเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เชียงใหม่ที่เป็นเมืองอดีตเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยหายไปเลย คือเดียนมองภาพรวมอ่ะไม่ได้มองเจาะไปที่เขตไหนนะคะเดียนมองว่าเพื่อไทยเนี่ยเดิมได้140ในปี 66 ตอนนี้เหลือ70เศษก็คือลดลงครึ่งหนึ่ง ครับ มีปัจจัย2อย่างที่ทำให้เพื่อไทยเนี่ยลดความนิยมลงไปแล้วคนมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเลือก อันแรกเลยก็คือเรื่องของการข้ามขั้วซึ่งคนยังจำได้แน่นอน ลองไปดูสิครับบรรดางูเห่าที่ย้ายพักเนี่ยรอบนี้ก็ตายกันหมดตายยกลังเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นคนยังจำได้เรื่องข้ามขั้วเนี่ยนะคะแล้วก็พอดีหมอชนน่านเนี่ยก็เป็นตัวละครสำคัญ ที่พูดว่าเป็นเทคนิคการหาเสียงอะไรเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้ตัวเขาใช้ทุนของตัวเขาเองไปแล้วมันก็ไปมีทั้งที่เขาเป็นนักการเมืองที่ดีนะคนหนึ่งเขาได้เป็นอะไรคนดีศรีสภาเลยใช่ซึ่งอันนี้ก็มันมีผลไงเขามองคนเลือกตั้งสมัยนี้เขามองภาพรวมนะคะปัจจัยที่2ที่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้พรรคเพื่อไทยลดคะแนนนิยมลงไปก็น่าจะเป็นเรื่องไทยกัมพูชาไอ้คลิปอะไรต่ออะไรที่ออกมาเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบจริงๆทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าฐานเสียงของเพื่อไทยเนี่ยอยู่ที่ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วภาคอีสานเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับชายแดนซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาก็อยากจะเปลี่ยนทางเลือกแล้วมันก็เลยทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะหมดไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ตอนที่ข้ามขั้วไปเนี่ยมันก็เห็นชัดว่ามันน่าจะมีดีลอะไรกันกรณีที่คุณทักษิณกลับมามันก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนกับเอาทุนทั้งหมดของพรรคเนี่ยไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาของครอบครัวหนึ่งคนหนึ่งก็เลยทำให้คนเขามองลักษณะแบบนี้มันก็คะแนนนิยมเนี่ยก็น่าจะตกลงไปมากๆและในมุมของอาจารย์คืออาจารย์เชนยศชนันท์เข้ามาในช่วงที่เป็นวิกฤตหนักนะครับแล้วกลายเป็นว่าเหมือนกับว่านะว่ากระแสพออาจารย์เชนเข้ามาก็เหมือนกับดีขึ้นกว่าที่เป็นอาจารย์เห็นด้วยกับประเด็นนี้ไหมครับว่าถ้าอาจารย์เชนไม่ได้เข้ามาเนี่ยเพื่อไทยอาจจะตกต่ำมากกว่านี้อีกดิฉันมองว่าอาจารย์เชนเข้ามาเนี่ยเป็นสีสันแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเพื่อไทยเนี่ยมันมีผู้นำต่อเนื่องนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามองกลับกันอีกมุมหนึ่งมันก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่พ้นครอบครัวนี้ก็จะกลายเป็นมรดกของครอบครัวแล้วเราก็ได้เห็นว่าครอบครัวนี้มันจะกลายเป็นครอบครัวที่แบบสามารถที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครบทั้งตระกูลแล้วถ้ามองในแง่บวกก็รู้สึกว่ามีคนสืบทอดแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็มองว่าไอ้ที่ข้ามขั้วไปมันก็จะมีปัญหาเพราะครอบครัวนี้แล้วก็ยังมีตัวแทนของครอบครัวนี้เข้ามาอีก มันก็เป็นมุมลบแต่ว่ากระแสที่มันสร้างขึ้นมาทำให้เหมือนกับอาจารย์เชนเนี่ยขึ้นมาโดดเด่นซึ่งมันก็โอเคทำให้คนมองว่าเป็นคนมีคุณภาพแต่สุดท้ายโพลนั้นมันก็ไม่ตรงเลยไงบางโพลก็ให้เพื่อไทยดับ1ด้วยซ้ำไปแล้วมันไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงไอ้ตัวเลขที่ให้มาเนี่ยเราก็เลยสงสัยว่าปัจจุบันนี้โพลเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างคะแนนนิยมเขาเรียกว่าปั่นกระแสทางการเมืองหรือเปล่ามันก็เลยเกิดกระแสอย่างนี้ขึ้นมาก่อนที่ผมจะไปถามคุณตู่เพราะคุณตู่จะรู้จักเพื่อไทยเป็นดีมากๆนะฮะอีกประเด็นหนึ่งอาจารย์คิดว่าแน่นอนอะทุกคนต้องการเป็นรัฐบาลนะครับแต่คุณตู่เขาค่อนข้างไม่ใช่วิเคราะห์ไว้ก่อนในช่วงทีวีบอกว่ายังไงเนี่ยภูมิใจไทยกับกล้าทำและอาจจะมีการเทียบเชิญประชาธิปัตย์เมื่อเอาเพื่อไทยแน่ๆอาจารย์เห็นด้วยกับการวิเคราะห์นี่ไหมฮะในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้บวกกับพรรคเล็กๆด้วยนะบวกกับพรรคเล็กๆคือการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเราก็ไม่เคยเห็นมิตรแท้ศัตรูถาวรในการเมืองไทยก็สามารถที่จะวันนี้ตบกันพรุ่งนี้จูบกันได้มันมีความเป็นไปได้แต่ณนาทีนี้เนี่ยถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยแผลมันยังสดอยู่แล้วก็สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยทำมันส่งผลกระทบต่อเพื่อไทยและสิ่งที่เพื่อไทยทำเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อภูมิใจไทยมันก็อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะนักแต่อาจจะไปปรับครม.กันในวันข้างหน้าแต่ที่สำคัญก็คือ70เสียงเนี่ยอย่างน้อย 7-8 เก้าอี้ที่จะต้องสละให้กับพรรค
เพื่อไทย เพราะ74 เขาก็จะมองว่าถ้าไปเอาไอ้พักเล็กพักน้อยพักจิ๋วเนี่ยมันไม่มีผลนะในการที่จะต้องแบ่งเก้าอี้เป็นชิ้นเป็นอันประมาณ 7-8 เก้าอี้เนี่ยจาก 36เนี่ยมันก็เท่ากับ1 ใน 4แล้วนะมันก็เลยทำให้เขาก็ต้องคิดหนักแล้วเขาก็คิดว่าเพื่อไทยเองเนี่ยก็มันมาอยู่ใกล้ๆตัวก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นหอกข้างแคร่หรือเปล่าแล้วถ้าเผื่อเขาย้ายออกเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนฐานรัฐบาลเลยหรือเปล่าเพราะว่าในที่สุดเนี่ยใครจะไปแน่ใจว่ากล้าทำเนี่ยจะยืนยันอยู่กับพรรคภูมิใจไทยตลอดไป การเมืองเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนั่นคือสิ่งที่แน่นอนที่สุด คุณตู่ผมอยากให้คุณตู่วิเคราะห์เพื่อไทยนิดนึงอาจารย์เชนเข้ามาถ้าไม่มีอาจารย์เชนเข้ามาเนี่ยเพื่อไทยจะดรอปกว่านี้อีกไหม74 เสียงเนี่ย เอาเชียงใหม่ก่อนนิดถึง เอาเชียงใหม่ก่อน เชียงใหม่นี่เป็นบทเรียนสำคัญเดิมเนี่ยนะครับใครตีแตกยากมากที่สุด ครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนทำประชามติรัฐธรรมนูญ60นี่แหละนะครับทั้งอดีตนายกตอนนั้นเป็นนายกบุญเลิศบุญนุปกรณ์กับทัศนีบุญนุปกรณ์และครอบครัวถูกจับเนี่ยนะครับข้อหารณรงค์ไม่รับร่างประชามติเนี่ยถูกขังกันทั้งตระกูลเกือบหมดบ้านซึ่งทีนี้เนี่ยผมเนี่ยนะครับก็คนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญขณะนั้นก็ตั้งศูนย์ก็ถูกจับกันละเนระนาดหมดทีนี้เนี่ยตอนในพวกนี้ก็ถูกจับเนี่ยผมไปเยี่ยมทุกวันนะอยู่ในกรุงเทพที่มทบ11เนี่ยส่งอาหารไปให้ทุกวันแล้วก็บอกน้องๆทหารช่วยเขาไม่ให้เยี่ยมตรงเอาโทรศัพท์ไปให้พูดคุยทุกวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับพรรคก็ไปส่งอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งผมเองก็เห็นว่าเฮ้ยเขาถูกจับแล้วคุณทิ้งเขาอะนะครับและเขาไม่ซัดทอดคุณเลยถ้าเขาซัดทอดคุณในวันที่ถูกรัฐประหารในพรรคก็ถูกยุบนะดังนั้นเนี่ยครับเขามาพบผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมก็ทนไม่ได้เขาไปช่วยเขาปรากฏว่านี่นะครับพรรคเพื่อไทยยกทัพทั้งพรรคมาสู้กับผมอะซึ่งยังไงท้ายสุดเขาชนะแต่ชนะนะครับไปกลับชนะกันที่หลักหมื่นเนี่ยนะครับซึ่งก็ความจริงก็ดูเหมือนว่าชนะลำพองใจแต่ลืมไปว่าพอเลือกตั้งผู้แทนนะครับมันจะกลายเป็นคนเรื่องเขาไปเสียที่นั่งให้กับพรรคก้าวไกลถึง7 ที่นั่งอันเป็นผลกันนั้นตั้ง300,000 ปลายกับ400,000 กว่าตอนเลือกตั้งนายกอบจชนะแต่ว่าลืมนึกไปนะครับครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลได้7ครับเพื่อไทยเหลือ2 คนจุลพันธ์ในชนะมา200 กว่าคะแนนนะครับและอีกเขตเป็นของพลังประชารัฐพอเลือกตั้งคราวนี้ที่ศูนย์พันในจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์พันไปเลยนะครับถามว่ากล้าทำเข้ามาได้ไงกล้าทำในนามพลังประชารัฐเนี่ยเขามา1อยู่แล้วและผู้กองเขาเป็นคนพะเยาคนเหนืออยู่แล้วและเขาก็รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นพอผมดูการออกแบบการต่อสู้ในสนามการเลือกตั้งเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นลมนั้นเนี่ยนะครับคือนายกอบจก็เป็นของพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับแต่ว่าแม้กระทั่งนายกเทศบาลนครนะครับเชียงใหม่ก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยอยู่แต่ว่าผลลัพธ์นี่ออกมาเนี่ยที่คาดกันไม่ถึงพรรคเพื่อไทย0,000นั้นนะครับเป็นเรื่องที่พอที่จะรื้อค้นกันได้ แต่ให้เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยนะครับผมจะไปช่วยเขาทุกเรื่องก็ดูกันเลยทีนี้เอาอาจารย์เชนมาเนี่ยนะครับผมถามว่าอาจารย์เชนทำให้ได้74ถ้าไม่มีอาจารย์เชนจะต่ำกว่านี้อีกหรือเปล่าคือจะไปโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่าหลักคิดของนะครับหลักคิดเดิมเนี่ยนะครับที่เคยทำให้คุณยิ่งลักษณ์สำเร็จ47 วันครับมันทำให้เข้าใจว่าเอาคนที่ไม่เคยเข้ามาในทางการเมืองมาก่อนไม่เป็นที่รู้จักนะครับมาถึงก็ได้เป็นแต่ลืมนึกไปว่าไอ้รอบที่คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเนี่ยคนเสื้อแดงเอาชีวิตไปแลกให้เป็น100นะบาดเจ็บ 2,000นะมาถึงมันก็เติมได้ต่อมาตอนคุณนุ๊กยิ่งกิจก็เหมือนกันก็ไม่ได้ผ่านเรียงกันตามลำดับคือการเมืองมันต้องมาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีมันต้องเรียนรู้ดินะครับก็แพ้เลือกตั้งแต่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะคิดนั่นเองมาครั้งนี้คุณยศนันท์ซึ่งความจริงเขาพยายามจะลงเลือกตั้งครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันเป็นโมฆะถูกยึดอำนาจก็มาแบบลักษณะเดิมอีกไม่ถอดด้ามมาความจริงถ้าคุณยศนันท์เนี่ยมาถูกที่ถูกเวลาเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้นำที่ดีก็ได้โดยบุคลิกภาพของเขานะครับคือเขาไม่ได้พกครอบครัวมาอะไรมาแต่ว่าเขามาผิดที่ผิดเวลานะครับแล้วก็แม้ว่าไม่ใช่ยศนันท์
ผลการเลือกตั้งครั้งนี้มันต้องจบลงอย่างนี้อยู่แล้ว คือคนไทยเนี่ยนะครับคนที่ไปเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งเขาเลือกเพราะจุดยืนทางการเมืองนะครับ สองเลือกเพราะผลงานเป็นที่ประจักษ์ ครับ นะครับเรื่องนะครับเรื่องนโยบายในใครก็พูดได้ ครับ นะครับ แต่ว่าคนพูดได้เนี่ยคิดใหญ่ทำเป็นน่ะมีแต่เขาอะแต่ปรากฏว่าจุดยืนการเมืองตระบัดสัตว์ข้ามขั้วมันไปบาดลึกหัวใจคนนะครับไอ้คลิปเสียงอังเคิลเนี่ยมันไปอยู่ในใจคนนโยบายไม่ได้เนี่ยนะครับเต็มข้อแม้แต่เพียงข้อเดียวนั้นเนี่ยนะครับมันไปทำลายจุดแข็งเขาหมด คือแม้ว่าเขาเนี่ยนะครับจะจัดเวทีเต็มรูปแบบ ครับ นะครับ แต่ว่าเราก็เป็นมือปราศัยอยู่นั้นก็เห็นอยู่แล้วว่า ครับ นะครับคนมาฟังเขามากันยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเขาทำทุกอย่างที่ไม่เคยทำท่าจะสปีด แต่ว่ามันพูดยังไงว่าคนมันกินน้ำเห็นปลิงซะแล้วอะภาษาสุนทรภู่อะคือหมายความว่าไม่สามารถที่จะไปเลือกได้อีกต่อไป งั้นผมถามคุณตู่เลยครับ ที่พูดมาทั้งหมดวิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ยเพื่อไทยในอนาคตมันจะค่อยๆหายไปแล้วป่ะครับ ก็เป็นธรรมชาติแบบพรรคประชาธิปัตย์เคยโดน เหมือนชาติไทยเคยโดนนะเห็นไหมเวลาของพวกนี้เวลาไปแล้วไปรับนะการเมืองนี่ก็เรื่องที่แปลก แสดงว่าดึงกลับมายากแล้วตอนนี้ คือถ้ายกเว้นนะเขาต้องรีโนเวทกันขนาดใหญ่ ก็รอท่านทักษิณออกมา ก็เห็นอยู่แล้วก็คุณความจริงคุณทักษิณถ้ามันไม่มีเหตุใดๆนะเขาอยู่ในคุกคะแนนมันต้องกระเตื้องนะครับมันเห็นนะถ้าความศรัทธาผู้นำอยู่ในคุกเนี่ยโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่ว่าพอสถานการณ์นี้มันไม่ใช่แล้ว คือผมมองว่านะครับคะแนนเขาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับจาก141แต่ว่าถ้านับปี44นะครับหรือปี48เขาหายไป300นะเดิมเนี่ยเขาได้377นะครับ มันศรัทธามันศูนย์แล้วก็ทีนี้เนี่ยนะครับแล้วเราก็ดูว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับในแต่ละจุดพื้นที่ที่เขาไม่ควรจะเสียเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับ เมืองหลวงของเขา เมืองโอ้โหมันไปตรงไหนก็เป็นสัญลักษณ์ แต่ลืมนึกไปว่าตอนที่ต่อสู้กันนั้นนะคนเชียงใหม่มาร่วมต่อสู้กันอย่างมโหฬารที่สุดนอกเหนือจากคือบริบทเมื่อก่อนเนี่ยนะครับทีมอบจทีมพื้นที่กระบวนการคนเสื้อแดงของพรรคเนี่ยมันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว แต่พอเนี่ยนะครับพอหลักคิดที่มันแยกสลายกันเนี่ยแล้วพอไปกระทำอย่างนู้นมันย่อยแล้วย่อยอีกย่อยอีกย่อยแล้วนะครับท้ายที่สุดแม้กระทั่งปฏิบัติการเวทีวันสุดท้ายที่สนามหัดสดินนะถ้าเป็นเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีเรื่องราวกันมาก่อนนะขนลุกเลยเหมือนกัน แต่พอมันมีเรื่องราวนะครับพูดง่ายๆว่ามันเห็นเสียแล้วมันรู้เสียแล้วนะครับมันปลุกยังไงก็ไม่ขึ้นทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเวทีเนี่ยการปราศัยเขาสมบูรณ์ที่สุดครบถ้วนที่สุดและก็ขณะเดียวกันพื้นที่เนี่ยเขาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำพูดง่ายๆว่าสู้เต็มเหยียดแต่ว่าพอมันในใจคนมันไปไกลเสียแล้วแม้ว่าไม่มีใครเปิดคลิปเสียงให้ฟังแต่คลิปมันอยู่ในหัวใจของคนไปเสียแล้วเชียงใหม่ ศูนย์พันครึ่งหนึ่งไปอยู่กับกล้าทำเพราะฉะนั้นผมตัดภาพมาอีกที่หนึ่งที่กล้าทำบุกเข้าไปตีได้สุพรรณบุรีฮะคุณผู้ชมครับสุพรรณบุรีเขต 3 ถูกตีแตกแล้วฮะโดยผู้สมัครจากพรรคกล้าทำคือคุณณัฐชาติวงศ์ประเสริฐครับนี่ฮะไปแล้วเขต 3 ครับคุณผู้ชมล้มแชมป์บ้านใหญ่ก็คือคุณนพดลมาศศรีผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นอดีตสสหลายสมัยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เป็นชาติไทยพัฒนาใช่ไหมฮะนี่ฮะแชมป์เก่าไปแล้วกล้าทำแซงขึ้นมาครับคุณณัฐชาติครับเป็นกล้าทำหนึ่งเดียวในสุพรรณบุรีที่เหลือ4เขตก็ยังเป็นของภูมิใจไทยก็คือชาติไทยพัฒนาเก่าคือครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับไทยรักไทยทะลวงเข้าไปได้ไงไทยรักไทยหรือเพื่อไทยเนี่ยนะครับตีแตกครั้งหนึ่งเขตเดียวนะเข้าใจว่าคงเขตนี้แหละอ๋อเหรอฮะเพื่อไทยเคยตีตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภอเดียวกันไหมแต่ว่าเคยตีแตกครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ยึดคืนกลับไปนะครับแต่ว่าครั้งนี้สิฮะวิเคราะห์นิดนึงก่อนที่จะให้อาจารย์เขาเดินกันผมว่าเขาไม่ทันระวังพรรคกล้าทำเพราะว่าความจริงนั้นพรรคเพื่อไทยนี่ก็ตีสุพรรณหนักนะพรรคประชาชนน่ะซึ่งชนะบัญชีรายชื่อที่สุพรรณครั้งที่แล้วในนามพรรคก้าวไกลก็บุกสุพรรณหนักแต่ใครจะคิดเขามาอย่างเงียบเชียบนะครับมาอย่างเงียบมากแล้วก็รอฟักเรียบร้อยก็ใครจะคิดว่าสุพรรณเนี่ยพรรคกล้าทำจะได้ก็ใช่แต่ว่า
คนอื่นมาดังหมด ดัง นะครับเดินใส่รองเท้าเดินกวบกราบหมดเขาถอดรองเท้าเดินมาเลยเงียบเชียบ เป็นนินจา นินจา เรียบร้อยเลยอาจารย์นันทนาคิดไงครับประเด็นนี้ของสุพรรณ คือมองว่าการเติบโตของพรรคกล้าทำเนี่ยมันคล้ายๆกับพรรครวมการเฉพาะกิจเหมือนกันเพราะจริงๆเนี่ยเขาเพิ่งเกิดนะ ไอ้นี่รายการโทรทัศน์ เพราะว่าเขาไปรวมอะไรมาเราก็จะเห็นไง ครับ เขาก็จะไปเก็บเอาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอะไรต่ออะไรพรรคเล็กพรรคจิ๋วอะไรต่ออะไรแล้วรวมกันขึ้นมา ครับ นะเสร็จแล้วเขาก็ใช้วิธีการเซาะกร่อนเข้าไปตามตะเข็บภาคเหนือซึ่งอาจจะเป็นฐานที่มั่น เช่นพะเยาแล้วก็เซาะเข้าไปในภาคเหนือแล้วก็เจาะในพื้นที่ที่ ครับ คิดว่ามีช่องโหว่ที่จะสามารถที่จะเข้าไปได้นะในภาคใต้เขาจะไม่ได้แบบยกแผงเข้าไป แต่เขาจะเหมือนกับดูว่าพื้นที่ไหนเนี่ยที่เขาสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้ แล้วก็อย่างที่คุณตู่บอกอะก็คืออาศัยดูว่าถ้ามีช่องโหว่ปั๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าไปได้ ในภาคเหนือตอนบนยกเว้นลำพูนเขาเจาะได้ทุกจังหวัดเลยนะยกเว้นลำพูนในภาคเหนือตอนบนนะ แทรกเข้าไปเลย ใช่ซึ่งเขาก็ใช้กลยุทธ์จะเรียกว่าอะไรจรยุทธ์หรือเปล่าที่แบบมันจริง ๆเขาได้เยอะนะแต่เหมือนกับเขาใช้วิธีของพรรคเล็กที่แบบเจาะเข้าไปนะแต่อย่าลืมว่าข่าวลือเรื่องเงินเทาที่เข้ามาในกระบวนการเลือกตั้งอันนี้มันก็มาหนาหูมากนะกกตก็ไม่ได้ดำเนินการจัดการนะเหมือนในคลิปเสียงของประกาศศักดาเนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องนี้ว่ามันก็มีเข้ามา เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เหมือนกับมีปัจจัยในการที่จะสนับสนุนให้มีการเติบโตตรงนี้ เพราะว่าความอ่อนแอของกกตที่ไม่ได้ดำเนินการให้ชัดเจนในเรื่องของการที่จะติดตามเราไม่เห็นเลย จับเงินซื้อเสียงอะไรไม่ได้เลย ในรอบนี้ทั้งที่แบบข่าวลือหนาหูมาก ว่าแบบเงิน นี่ สแกมเมอร์เงินเทาเข้ามาเยอะ เขา มาก เป็นกกตสายธรรมยุทธ์จับเงินไม่ได้ ซึ่งแบบ ไม่เกี่ยว ก็เลยแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะจับใครได้เลยก็เลยแบบโอ้กระเลิกมากไอ้เรื่องนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะที่เราจะต้องเอามาคำนวณในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะฮะคุณผู้ชมสำหรับสุพรรณบุรีนะฮะมีครั้งหนึ่งที่คุณตู่บอกว่าน่าจะเพื่อไทยใช่ไหมเจาะเข้าไปได้ คือเขต 5 ใช่ไหมปี 54 ใช่ปี54 ครั้งเดียว ครั้งนั้นครั้งเดียว ครั้งเดียวครับเดิมบางนางบวชอะไรสักอย่างแถวนั้นน่ะ ใช่ไหมทีมงานชื่อคุณสารัตน์อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จากนั้นคุณประพัฒน์โพธัสุทนคุณสารัตน์นะ คุณสารัตน์ สารัตน์คุณศรีโอเค แล้วก็กลายเป็นคุณประพัฒน์ก็ ครับ กลับมาทวงบัลลังก์คืนแล้วก็ยาวมา ครับ นะครับจนมาเขต 3 ล่าสุดนี่แหละครับ กลายเป็นของพรรคกล้าทำไปนะครับคุณผู้ชม และเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดถึงประกาศศักดาคุณผู้ชมครับคลิปเสียงประกาศศักดานะฮะ อันนี้คือในส่วนของภูมิใจไทยกันหน่อยแล้วกันไหนๆท่านพูดถึงแล้วนะครับก็คืออดีตสสคนดังสอบตกฮะคุณศักดาวิเชียรศรีนะครับ อันนี้ฮะคือเขาก็มีข่าวพาดพิงว่าเป็นท่านนะเป็นเสียงท่านนะแต่ท่านก็ไปแจ้งความว่าไม่ใช่ท่านนะฮะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย แต่ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทยนะครับลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขต 5 จังหวัดกาญจนบุรี แพ้ให้กับพรรคเพื่อไทยครับก็คือคุณพนมโพแก้ว อดีตสสกาญจนบุรีสมัยที่ผ่านมานี่ฮะคุณผู้ชมนี่คือระดับรัฐมนตรีอย่างคุณศักดาสอบตกในจังหวัดกาญจนบุรีทั้งที่มีดีกรีถึงเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกี่ยวกับคลิปหรือไม่ภูมิใจไทยนี่แลนด์สไลด์กว่าสสมาเกือบ200ที่นั่งนะครับแต่ท่านรัฐมนตรีไปไม่ถึงฝั่งในพื้นที่ของตนเองคลิปเกี่ยวไหม คือถ้าผมดูคะแนนเนี่ยผมว่าเขาโชคดีนะที่แพ้เนี่ย อ้าวทำไมฮะ ถ้าชนะในเรื่องยาวนะ ใช่ นะครับ อาจารย์มองไว้ว่าถ้าชนะในเรื่องราวมันจะสาวไป แล้วก็ความจริงเขตลูกเขาเขตนู้นกันนี้เขาชนะกันเยอะแยะมากมายเนี่ยเพราะว่าเขตนี้เนี่ยผมดูตัวเลขแพ้กันเป็นหมื่นเนี่ยผมว่าเนี่ยถ้าเขาไม่ตั้งใจแพ้นะครับ ก็ถือว่าเขาโชคดี คิดว่าเป็นการแพ้ทางเทคนิค เพราะว่าถ้าเขาชนะนี่เขาเดือดร้อน เรื่องใหญ่มาก ถ้าชนะนี่งานเข้า
ไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวพรรคเขาด้วย มันเยอะแยะกันไปหมด นั่นน่ะเรื่องใหญ่มาก เพราะนี่นะครับ คิ ผมดูว่า แพ้ เขตลูกสาวเขาก็ชนะขาดเขตนู้นก็ชนะขาด เพราะว่าเขตนี้พอทิ้งเป็นหมื่นลีลาเนี่ยนะครับถ้าผมดูวิธีการของเขาเนี่ยนะครับถ้า หมายถึงว่าพี่ตู่กำลังคิดอาจจะเป็นเทคนิคของการแพ้ เพราะนี่เขาพร้อมอะนะครับเขาพร้อมทุกชนิดอะนะครับไม่มีอะไรที่จะไม่พร้อมอะและแพ้กันเป็นหมื่นเนี่ยคือถ้าแพ้ประเภทหืดขึ้นคอหลักร้อยหลักพันเนี่ยแสดงว่าแพ้จริง แต่นี่แพ้แบบผิดสังเกต เพราะชนะนี่เขาเดือดร้อนมีเรื่องราวสารพัดอะ เดือดร้อนอย่างน้อยๆคลิปเขาต้องไป มัน ไป ลาก พิสูจน์แล้ว มัน ไอ้คลิป ลาก เสียงต้องไปพิสูจน์และประกาศศักดาถูกต้องไหมฮะ อ่า แล้วมันอาจจะลากพักไปด้วย ไอ้นี่เขาสอบตกไปทางออกที่ดีที่สุดแล้ว โอ้ ฮะ มุมนี้ ก็การเมืองก็ต้องมอง เอาสกุลจะสอบได้ไปหาเรื่องตายทำไมอ่ะคนอื่น ก็ ตาย คือ ด้วย ปลอดภัยทั้งตัวเขาแล้วก็พรรค คุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยงงคือมันเกิดขึ้นอะไร อันนี้ทวนสั้นๆนิดเลยนะฮะคือก่อนหน้านี้มันมีคลิปที่ทนายอั๋นเป็นคนเปิดนะฮะบอกว่าเนี่ยมันมีคลิปเสียงของคนคนหนึ่งนะฮะก็ไปโน้มน้าวไปพูดนู่นพูดนี่แล้วมีประการพูดบอกว่าถ้าส้มมาจะมีรัฐประหารถูกต้องไหมฮะแล้วแดงนะฮะนายใหญ่ก็ไม่เอานะครับก็ทำนองเหมือนว่าให้มากับพรรคภูมิใจไทยเถอะประมาณนั้นนะฮะซึ่งในหลังจากที่คลิปปล่อยออกมาไม่นานคุณศักดาวิเชียรศิลป์คนนี้แหละก็ไปสภ.เลยขึ้นไปแจ้งความบอกเฮ้ยเนี่ยที่มีการคาดการณ์ว่ากล่าวหาว่าเป็นคลิปเสียงผมมันไม่ใช่นะมันคือ AI เสร็จปั๊บหลังจากนั้นไม่นานเขาแจ้งความหลังจากนั้นไม่นานเจ้าของคนที่อัดคลิปอะโผล่มาบอกว่าอ๋อนั่นแหละครับคลิปเนี่ยเป็นเสียงของท่านจริงซึ่งมันก็กลายเป็นข้อมูล2ชุดไงถูกไหมฮะก็ต้องไปพิสูจน์กันเราไม่ฟันธงเราไม่ยืนยันว่าเป็นของใครแล้วจริงไม่จริงยังไงสุดท้ายก็ต้องว่ากันตามกระบวนการแต่พี่ตู่กำลังวิเคราะห์ว่าที่ถ้าแพ้กันขนาดเนี้ยมันแพ้ทางเทคนิคหรือเปล่าระดับเขาเนี่ยมันแพ้แบบนี้ไม่ได้โอเคนะครับคือถ้าเขาสู้จริงมันต้องแพ้หลักร้อยหลักพันแพ้เป็นหมื่นเนี่ยโชคดีที่แพ้เพราะว่าถ้าชนะนี่สวยแสดงพี่ตู่มองว่าสวยเพราะว่าถ้าชนะนี่สวยพอแพ้จะโยกดีใจหลอดตายแล้วกู คือในคลิปเสียงเนี่ยเขาสร้างโจทย์เอาไว้ 2-3 พรรคเลยใช่ไหมทั้งพรรคพลังพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคเขาเองด้วยที่เขาตบท้ายว่าใจดำเหลือเกินสมมติเราเข้าไปตั้งเป็นรัฐมนตรีก็เหนื่อยเพราะจะถูกอภิปรายถูกนะครับเป็นผู้แทนราษฎรก็จะถูกเดินทางสอบต่อเรื่องราวมากมายแล้วถ้าสมมติเกิดคลิปเกิดมีการพิสูจน์จริงๆว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่เป็น AI นะเป็นของจริงนะอะไรเงี้ยงานเข้าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเพราะถ้าดูเขตอื่นๆเนี่ยนะครับที่เขาชนะเขาชนะมา3 เขตนะครับแล้วลูกเขาก็ชนะอะไรชนะแต่ถ้าผมวิเคราะห์เนี่ยไอ้คะแนนทิ้งเป็นหมื่นเนี่ยผมว่าโชคดีแล้วเขาแสวงหาความโชคดีคนที่ออกมาบอกว่ายืนยันว่าคลิปคือคลิปจริงเนี่ยคือสจ.ตูนซึ่งมีภาพวันแถลงข่าวด้วยนะครับก็นั่งถ้าผมจำไม่ผิดนั่งกับท่านชูศักดิ์ศิรินินของพรรคเพื่อไทยด้วยใช่ไหมใช่นั่งกับท่านชูศักดิ์เลยอธิบายเลยว่าเนี่ยผมเป็นคนอัดแล้วครับผมเป็นคนพูดแล้วที่อัดไว้ก็เพราะว่าป้องกันตัวเองเพราะก่อนหน้านี้มันมีการแบบทำนู่นทำนี่ซึ่งผมก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนอัดคลิปจริงนะครับอันนั้นนี่ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะฮะข้อมูลเพิ่มเติมครับคุณศักดาเดิมทีเป็นสสเขต 4 เมื่อตอนเลือกตั้งปี 2566 นะครับแต่เลือกตั้งรอบนี้ย้ายมาลงเขต 5 ส่วนเขต 4 เนี่ยเขต 4 เดิมของเขานะครับของท่านเนี่ยก็มอบให้ลูกสาวก็คือคุณวิชุดาวิเชียรศิลป์ที่เคยชนะตอนเลือกตั้งซ่อมลงแทนครับซึ่งคุณวิชุดาก็ชนะลอยลำเลยนะฮะแต่ตัวคุณศักดารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแพ้เป็นหมื่นเสียงซึ่งทีนี้เขาว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีเขาก็เป็นวิธีการของเขานี่มันก็แปลกหลายเรื่องเหมือนตอนเขาเป็นอธิบดีกรมน้ำบาดาลนะครับแล้วมีเรื่องกับสสพรรคเพื่อไทยแล้วฟ้องจนกระทั่งสสพรรคเพื่อไทยมุกดาหารเนี่ยติดคุก6 ปีนะทีนี้แล้วก็ที่บางคนก็ฟ้องคดีหมิ่นประมาทเช่นคุณจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยชื่อก็ได้ต่อมาใครวันหนึ่งว่าเขาจะลงการเมืองเขาจะเข้ามาพรรคเพื่อไทยเห็นไหมเพราะว่าเขาเอาพรรคเพื่อไทยสสติดคุกแต่ไม่อยู่นะครับไอ้จิรายุก็ถูกฟ้องไปที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เองสังเกตด้วยจิรายุว่าพศนั้นก็ฟาดงวงฟาดงาพอสมควรครับเห็นไหมเขาคิดเอาแทนที่ว่าถ้าเขาจะไปเล่นการเมืองเนี่ยเขาจะเข้าพรรคกับโจทย์เต็มมาในพรรคว่ะเห็นไหม เขาหลักคิดเขาแปลกไงเพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์การเมืองกับคนหลักคิดแบบนี้ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะโอเคอ่ะ
ต่อจากพักนี้คุณผู้ชมครับ ขออนุญาตไปที่พักเล็กพักเล็กเล็กแล้วก็พักเล็กเล็กเล็กที่น่าสนใจฮะคุณผู้ชมเรามีตัวเลขใช่ไหมมีไหมกลายเป็นม้ามืดครับเมื่อพักเล็กนอกสายตานะฮะไทยรวมพลังกวาดเก้าอี้สสอุบลราชธานีได้ถึง 4 เขตนะฮะจากเลือกตั้งทั้งหมด 11 เขตนะครับแถมยังชิงสสเขตมาได้อีก 1 เก้าอี้ในแดนสตอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งปาร์ตี้ลิสต์อีก 1 เก้าอี้ทำให้เข้าไปในสภาแบบชิลๆชนิดหักปากกาเซียน 6 คนฮะเข้าไป 6 คนเลยนะครับไทยรวมพลังส่วนประชาชาติเนี่ยจากเดิมเขามี 9 ใช่ไหมครับจากครั้งที่แล้วเนาะประชาชาติลงมาเหลือ 5พลังประชารัฐเป็น 5พรรคเศรษฐกิจนะฮะที่เขาชูพลเอกรังสีนะครับท่านพลเอกรังสีเนี่ยท่านพลเอกรังสีไม่ได้นะเพราะพลเอกรังสีรายชื่อเนี่ยอยู่อันดับ 10ลำดับ 10แต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยได้ 3 คนนะครับส่วนพรรคเพื่อชาติ2ครับรวมไทยสร้างชาติ2ครับไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์2ครับไทยทรัพย์ทวี1ฮะชื่อนี้ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินนะเอาด้วยความเคารพท่านนะฮะแต่ว่าพรรคเพื่อชาติไทยเนี่ยก็ไม่ได้ยินไม่เคยได้ยินเลย2แล้วก็มีพรรคใหม่พรรคใหม่นี่ก็พรรคใหม่1ฮะแล้วก็มีพรรคมิติใหม่1ครับแล้วก็มีพรรครวมใจไทย1ครับประชาธิปไตยใหม่1ครับทางเลือกใหม่ทางเลือกใหม่นี่คือพรรคของคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์แต่คนที่เข้านี่ไม่ใช่คุณเต้นะฮะแต่เป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมเป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่ใช่คุณเต้คุณเต้ลำดับ3ใช่ครับแต่ว่าลำดับ1ในข่าวก็บอกว่าป่วยอยู่ป่วยแล้วฮะเขาก็ระวังไม่ให้คุณเต้ไปเยี่ยมกลัวไปเหยียบสายออกซิเจนพูดเล่นเต้ทางเลือกใหม่แต่ว่าถือว่าเป็นความหวือหวาการหาเสียงรอบนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเต้มันใช่ดังที่สุดใช่แต่งงานกับอะไรนะมนุษย์ต่างดาวไปเปิดเซ็นทรัลสาขาดาวอังคารเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเรียนถามเซ็นทรัลท่านผู้บริหารนะเลี้ยงไดโนเสาร์ด้วยผู้หญิงมีสามีได้4 คนมีวันได้4สารพัดหวือหวานะครับมีสัญญาณเตือนให้คนไปมีอะไรกันเพื่อจะปั๊มลูกวันละ2 เวลาโอ้ยอมคนที่ได้นะครับจากพรรคทางเลือกใหม่คือคุณราเชนตระกูลเวียนนะฮะตระกูลเวียงนะครับก็คือเป็นปฏิริษีอันดับ 1เสรีรวมไทยท่านเสรีพิสุทธิ์ได้เข้ามา1รวมพลังประชาชน1ไทยพักดีคุณหมอวรงค์ได้1โอกาสใหม่อีก1ครับเป็นรู้สึกเป็นผู้แทนเขตโอกาสใหม่เนี่ยโอกาสใหม่ใช่ไหมเขตที่อุตรดิตถ์น่าจะนี่ฮะคุณผู้ชมชื่อคุณรจรินเป็นผู้หญิงไหมสุดฮะสุดและแน่นอนคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากพรรคเล็กพรรคน้อยที่เข้ามานะฮะมีบทบาทในสภาของเราแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่มีอีก44สสหรืออดีตหรือผู้แทนแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลพรรคอดีตนะก้าวไกลก็คือพรรคประชาชนปัจจุบันตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยใช่ค่ะเรียงกันมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นข่าวนะครับว่าปปชวันดีคืนดีก็บอกว่าจะส่งชี้มูลแล้วก็ส่งไปให้ทางด้านของศาลฎีกาไปนะฮะแต่ล่าสุดเมื่อประมาณ 16 นาฬิกาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคือปปชออกแถลงการมีมติชี้มูลความผิด44สสอดีตพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขมาตรา112เมื่อปี64โดยเห็นว่าเป็นพฤติการที่มุ่งเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันและเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ประชุมจึงมีมติให้ส่งสำนวนการไต่สวนไปยังศาลฎีกาภายใน30 วันเพื่อพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำดังกล่าวตามกฎหมายต่อไปทั้งนี้มติของปปชยังไม่ถือเป็นที่สุดจนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลฎีกาสรุปปปชส่งแล้วใช่ไหมครับทีมงานถ้าตามรายงานนี้ 16 นาฬิกาถูกต้องไหมฮะนี่คือคืบหน้าเพราะตอนแรกมีข่าวหลุดออกมาว่ามีการชี้มูลแล้วส่งไปแล้วท่านเลขาธิการปปชก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกันแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่ามีมติแล้วนะส่งแล้วนะอาจารย์นันทนาชี้มูลแล้วยังไงเนี่ยก็ต้องส่งภายใน30 วันไม่ส่งวันนี้ก็ต้องส่งพรุ่งนี้ภายใน30 วันเนี่ยค่ะอาจารย์ทำไมมันเป็นช่วงจังหวะนี้พอดีก็ไม่แน่ใจว่าปปชผมได้ข่าวนี้ก็คือเมื่อคืนนี้ตอนที่เขากำลังเริ่มนับคะแนนกันอยู่ใช่อาจารย์วิเคราะห์ยังไงไม่ใช่เรางงกันนะฮะคนงงกันทั้งประเทศว่าทำไมปปชทำงานวันอาทิตย์ด้วยหรอออกมาแถลงวันอาทิตย์
ที่จะสามารถที่จะบอกจะวันนี้คือวันจันทร์เนี่ย ครับ จะมีการพิจารณาคดีนี้เข้าที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ย ครับ เดนก็ว่าปปชนี่ก็ขยันเกินเหตุหรือเปล่า คือ ขยันมากทำวันอาทิตย์ด้วยค่ะ คือสำหรับนี้เนี่ยเขาเสร็จกันมาตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาแล้วเนี่ย เอ้อ ความจริงเนี่ยที่เลขาปปชเขาเคยพูดเอาไว้ว่า ครับ คดีนี้จะจบลงก่อนสิ้นปี 2568 อ่าฮะ แล้วก็จะถ้าดูว่าข่าวอื้ออึงว่าจะลงดาบวันที่ 25 ธันวาคมปี 68 ครับ แต่ว่าท้ายที่สุดก็มีมติให้เลื่อนไป การเลื่อนณขนาดนั้นไม่ใช่ว่าทำไม่เสร็จ แต่เป็นการประเมินสถานการณ์การเลือกตั้งนู่นนี่บ้างเดี๋ยว กระแสเรื่องราวนะครับว่าไปถูกกระทำรังแกหรือเปล่า อ๋อ จะเลือกตั้งแล้วเห็นไหม อ๋อก็ให้เลือกตั้งก่อน ให้เลือกตั้งก่อน เพราะฉะนั้นพอวันเลือกตั้งพัวเนี่ยก็บอกวันรุ่งขึ้นเอาเลย ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้มันจะมีผลยังไง ในกรณีเรื่องว่าด้วยจริยธรรมเนี่ยเราเห็นชัดอยู่สองคน ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตก็คือคุณเอนะครับแล้วก็คุณช่อ คุณเอ๋ปรีนา คุณเอปรินาและคุณช่อ ก็พนิกา แล้วก็ขึ้นศาลเดียวด้วยนะครับ ศาลฎีกาศาลเดียว ซึ่งก็เป็นโทษถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะครับ แล้วขณะนี้เนี่ยนะครับมีสสบัญชีรายชื่อเนี่ยพอไล่ในชุดปัจจุบันเนี่ยอยู่ 8 คน แล้วก็เป็นสสเขตอยู่ 2 คนนะครับที่เหลือเป็นอดีตสสหรือลำดับไม่ถึงเนี่ยแต่รวมแล้วเนี่ย44 สส และก็ดึงในนั้นก็คือคุณพิธาด้วยนะครับซึ่งโดนตัดสิทธิ์10 ปีไปเรื่องคดียุบพรรคก้าวไกล ครับ ทีนี้ไอ้คำวินิจฉัยกรณียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วผูกพันทุกองค์กรนะครับจึงเดินมาถึงปปชทีนี้ปปชก็ส่งศาลฎีกามันไปยากแล้วไงคือหมายถึงว่าจากคำวินิจฉัยที่ผูกพันทุกองค์กรเนี่ยก็คือหมายความว่าก็ผูกพันปปชผูกพันศาลฎีกายากที่จะเป็นอื่น ทีนี้ถามว่าหลักที่ผ่านมาเป็นยังไง เมื่อศาลประทับรับฟ้องเนี่ยนะครับก็จะสั่งยุติการปฏิบัติในหน้าที่ คุณเท้งเนี่ยนะครับเช่นว่าถ้าศาลประทับรับก่อน ครับ ก่อนสสรับรองนะครับก็พอรับรองก็เข้าไปเป็นสสไม่ได้ หรือว่าไปเป็นผู้แทนแล้วรับรองแล้วในรายงานตัวแล้ว ก็ต้องถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับเวลาแล้วเนี่ยคุณเท้งจะไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในรอบนี้อ้าวก็เพราะว่าถูกสั่งยุติในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเมื่อไม่ได้เป็นสสเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงสูงสุดที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะเขาก็ต้องเป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านแต่เขาไม่ได้เหยียบสภาเห็นไหมรอบนี้ถ้าดูห่วงเวลานี่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแล้วถ้าเขาไม่ตัดสินใจลาออกซึ่งโดยประเพณีของถ้าเราดูตั้งแต่ตอนอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะรอจนวันตัดสินนะครับไม่มีการลาออกก่อน แต่ว่าถ้าเป็นพรรคการเมืองอื่นเนี่ยเขาจะลาออกเหมือนยุคคุณสมัครลาออกแล้วอาจารย์มานิตจิตจันทร์กลับก็ได้เป็นนะพอเรียงลำดับ แต่ว่าที่ผมเห็นสไตล์ของพรรคประชาชนเรียงกันมา2 พรรคก่อนหน้านั้นนะครับก็ต้องรอให้ศาลวินิจฉัย แต่โดยทางปฏิบัติมันสู้ยากนะครับก็คือมันศาลรัฐธรรมนูญมันปักไว้แล้ว พอปักพวกผูกพันเวลาผูกพันปปชเอาข้อผูกพันนั้นส่งศาลฎีกาซึ่งผูกพันต่อเห็นไหมนี่ก็เป็นโศกนาฏกรรมทางการเมืองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยพิธาเท้งเนี่ยถูกตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิตไหมก็โดนนะฮะวิโรจน์นี่ก็โดนเจ้าโรมนี่ก็โดนนะฮะ ค่ะ อาจารย์จะเพิ่มเติม นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราจะต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ไงฮะเพราะรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยมันมีมาตรฐานจริยธรรมที่ตัดสินโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปชนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นดุลพินิษของผู้ที่ตัดสิน แล้วมันก็ผูกพันทุกองค์กรส่งผลกระทบรุนแรง ถึงขนาดตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตที่เราเรียกว่าการประหารชีวิตทางการเมืองซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะด้วยต้องให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มสส44 คนนี้เขายื่นแก้มาตรา112เนี่ยตามกระบวนการนิติบัญญัติ คือเขายื่นในบทบาทที่เขาเป็นสสแล้วก็เขาก็ยื่นเข้าสภาตามกระบวนการทุกอย่าง
ซึ่งตรงนี้ถ้าบอกว่าสสจะแก้รัฐธรรมนูญจะแก้กฎหมายอะไรต่ออะไรเนี่ย ครับ มันก็เป็นหน้าที่ไงถ้าคุณไม่ทำต่างหากที่คุณจะผิด แต่ถ้าเขาทำแล้วตามกระบวนการแล้วเขาไม่ได้เอาประชาชนลงถนนมาประท้วงเพื่อที่จะกดดันให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข แต่เขายื่นตามกระบวนการนิติบัญญัติทุกประการก็คือเป็นสสเข้าชื่อแล้วก็ยื่นให้ประธานสภาแล้วมีตัวบทในการที่จะเข้าไปแก้แล้วสสเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั่นก็คือกระบวนการแล้วมันก็จะต้องมีกรรมาธิการเข้าวาระที่1วาระที่2วาระที่3กว่าจะออกมาเสร็จต้องเข้าวุฒิสภาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อยู่ๆว่า44คนนี้คิดแล้วจะแก้ได้เลยไม่ได้มันจะต้องผ่านกระบวนการแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการนิติบัญญัติแต่ว่าพอมีการไปร้องว่ามันผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับแล้วก็มีคำวินิจฉัยเรื่องยุบพรรคแล้วผูกพันทุกองค์กรมันก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะเข้าติดประเด็นเข้าร่างแห่นี้ไปเลยเรียนเองก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งคนจำนวนมาก20ล้านก็ไปลงประชามติแล้วว่าต้องเปลี่ยนละถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยการประหารชีวิตทางการเมืองเนี่ยมันจะถูกตัดสินพิพากษาโดยคน9คนซึ่งไม่ได้ยึดโยงอยู่กับประชาชน9คนนี้มาจากการเลือกของสวอีกสวไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนอีกมันก็พันกันเข้ามาและนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงในรัฐธรรมนูญได้ครับเพราะว่าหนึ่งในคำถามที่ผมจะเรียนถามทั้งสองท่านก็คือว่านอกเหนือจากการเลือกตั้งสสเขตกับพรรคแล้วนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งในคำถามก็คือประชามติว่าท่านเห็นชอบจะมีร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่อย่างไรซึ่งเดี๋ยวเราจะมีผลนะฮะและเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันแต่ก่อนที่จะไปเรื่องของประชามตินะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไหนๆผมก็ไปทั้งชลบุรีไปทั้งสุพรรณไปทั้งกาญจนบุรีไปทั้งเชียงใหม่ละไปทั้งน่านละผมขอกลับมาที่กรุงเทพมหานครนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับพรรคประชาชนกวาดไปทั้งหมด33เขตเลยไปหมดเลยเป็นของพรรคประชาชนนะครับแต่ก็มีพื้นที่ที่ถูกตีแตกในจังหวัดอื่นๆนะฮะพรรคประชาชนนะฮะนี่คือปี69คือครั้งนี้33เขตเป็นพรรคประชาชนหมดเลยนะครับแต่พื้นที่ที่เคยชนะเลือกตั้งยกจังหวัดเมื่อปี 2566 ในนามพรรคก้าวไกลมีทั้งหมด8จังหวัดด้วยกันนะครับซึ่งถูกตีแตกมากถึง6จังหวัดครับ8จังหวัดณตอนนั้นคืออะไรฮะนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครระยองตราดจันทบุรีและภูเก็ตนะครับแต่ครั้งนี้พรรคประชาชนรักษาพื้นที่เอาไว้ได้เพียงแค่2จังหวัดเท่านั้นก็คือนนทบุรีและสมุทรสงครามมันกลายเป็นคำถามที่เกิดขึ้นว่าอันนี้คือบ้านใหญ่เขารวมพลังกันเอาง่ายๆคล้ายๆกับชลบุรีหรือเปล่าโมเดลชลบุรีหรือเปล่าแผนแก้เกมใหม่เพื่อที่จะเอาชนะส้มในครั้งนี้วิเคราะห์แบบกระชับหน่อยครับพี่ตู่ครับคือการเมืองมันก็คือการออกแบบการต่อสู้ในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับซึ่งก็ต้องดูว่าคู่ต่อสู้เดิมเนี่ยได้มาอย่างไร2ก็ต้องวางแผนไปแก้เกมความผิดพลาดเมื่อครั้งก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการการเลือกตั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้ากระแสสูงแอร์วอร์สูงเนี่ยนะครับกราววอร์ก็ง่ายนะครับพรรคประชาชนนั้นเขามีแค่เรื่องแอร์วอร์คือเรื่องกระแสอย่างเดียวซึ่งมันจะมีผลแบบกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าปริมณฑลแล้วก็จังหวัดที่เป็นเขตเมืองทั้งหลายซึ่งเนี่ยนะครับมันการแก้เกมก็เป็นไปด้วยความยากแต่ว่าถ้าเป็นจังหวัดตามเงื่อนไขปกตินั้นนะครับในทางการเมืองมีอะไรที่พลิกแปลงนะครับก็เห็นแล้วว่าแพ้ครั้งที่แล้วเพราะอะไรคือคนการเมืองเนี่ยมันมองเห็นแล้วมันสามารถที่จะจับมือวางแผนแก้เกมกันได้ซึ่งขณะที่พรรคประชาชนถ้ากระแสไม่สูงพอก็ต้องเสียแบบนี้ไปยากครั้งต่อไปก็เหมือนกันนะครับถ้ากระแสมันไม่ขาดมันก็จะเจอนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาในผมเทียบเพื่อไทยเขายังมีตั้งแต่การจัดตั้งระดับแกนเดิมนะครับเขาไม่ได้พึ่งแอร์วอร์อย่างเดียวแต่ว่าครั้งนี้นั่นผมว่าเขาก็คิดการไปไกลแต่ว่าเมื่อนี่ครับแอร์วอร์มันไม่เอื้ออำนวยนะครับดังนั้นพอเราดูสถานการณ์ณขณะนี้กรุงเทพเนี่ยซึ่งเป็นจุดที่สร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นกับเขา
เขาลงพื้นที่กรุงเทพทำให้เขาคิดว่าเขาจะได้เกมได้คะแนนถึง 200อะเพราะว่าอารมณ์มันได้เลยนะครับลงพื้นที่นี่มันใช่เลยทีนี้เนี่ยพอพื้นที่อื่นๆนั้นพรรคที่เป็นพรรคคู่แข่งนั้นเขาก็แตะมือนะครับวางแผนสู้กับเขามันก็จึงตีแตกในหลากหลายพื้นที่ อย่างที่เราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันเขาก็ไม่คาดคิด ครับ อาจารย์จะเสริมอะไรตรงนี้ไหมฮะมันคือเพราะอาจารย์พูดถึงชลบุรีที่บ้านใหญ่มาจับมือกันถูกต้องไหมฮะมันก็ทำให้แข็งแกร่งแล้วมาสู้กับส้ม คือการเลือกตั้งเนี่ยนะคะมันก็จะมีสองอย่างคือกระแสกับกระสุนนะสีส้มเนี่ยมีกระแส แล้วก็กรุงเทพเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการเลือกแบบนี้คือถ้ากระแสขึ้นเนี่ยก็ยกจังหวัดประชากรไทยพลังธรรมไทยรักไทยแบบมากันเป็นยกจังหวัด แล้วก็ปริมณฑลก็จะคล้ายๆกันนะคะในครั้งนี้เนี่ยพรรคสีส้มเนี่ยเขาก็ยึดไอ้ที่เป็นเขตเมืองของเขาเนี่ยเขาก็ยังยึดเอาไว้ได้ แต่จุดที่มันเป็นนอกเมืองออกไป มันจะมีลักษณะของการที่มันไม่ได้ต่อสู้เรื่องกระแสอย่างเดียวมันมีกระสุนอะไรต่ออะไรเข้ามาแล้วถ้าเผื่อว่ากกต.ไม่ได้ไปจัดการไอ้กระสุนดินดำที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้บ้านใหญ่บ้านใหม่ทั้งหลายเนี่ยมันทำงานได้นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาก็สูญเสียตรงนี้ไปแล้วก็อย่างที่ดิฉันบอกว่าการที่ประชาชนมาออกเสียงน้อยลงไป 12% เนี่ยมีนัยสำคัญต่อพรรคสีส้มเป็นหลักเลยโอเคคุณผู้ชมครับมาดูกันนิดนึงนะฮะมาเปิดแล้วนะฮะสมุทรสาครขอบคุณมากครับตอนแรกผมจะเรียกสมุทรปราการขึ้นมาก่อนเพราะว่าสมุทรปราการเขาบอกว่ากลายเป็นเมืองหลวงของพรรคส้มก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมฮะแต่ไม่เป็นไรสมุทรสาครก่อนได้ไม่เป็นไรผมโอเคสมุทรสาครชนะ2เขตเสียให้ภูมิใจไทย2เขตอันนี้คือสมุทรสาครครับปี66ยกนะเขายกเขตเลยของเขายกจังหวัดเลยพอมาปึ้งปี69ครับเสีย2นะครับเขาแบ่งเขตใหม่ใช่ไหมพี่ตู่ไม่เดิมปีเดิมเขามีผู้แทน3คนแล้วพอปี69เพิ่มเป็น4คนโอเคนี่นะครับนี่คือสมุทรสาครมาดูสมุทรปราการหน่อยคือเนื่องจากว่านะครับน้องชายนายกอบจเนี่ยลูกของคุณเฮียมอประหลัดแต่อุดมเนี่ยนะครับเขามาลงพรรคภูมิใจไทยนะครับเพราะฉะนั้นอบจของสมุทรสาครเนี่ยซึ่งเขามีความแข็งแรงและครอบครัวนี้เนี่ยนะครับชาวบ้านเขามีความรักใคร่พี่ชายเขาถูกยิงที่เป็นข่าวใช่ไหมถูกสยิงแล้วก็หลังจากนั้นน้องชายก็มาเป็นแทนเป็นนายกอบจครั้งนี้เนี่ยน้องชายเขามาลงในนามพรรคภูมิใจไทยก็ร่วมกับทางอบจในท้องที่นี่ก็คือจุดเปลี่ยนของสมุทรสาครก็เลยให้เป็นภูมิใจไทย2เขตนะครับคุณผู้ชมสมุทรปราการต่อทีมงานน่ารักมากทำมาให้เราดูนะครับชนะไป7เขตสำหรับพรรคประชาชนแต่เสียให้ภูมิใจไทย1เขตฮะตีแตก1เขตสมุทรปราการซึ่งก่อนหน้านี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ลงไปในพื้นที่แล้วมีการปราศัยแล้วเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเป็นเมืองหลวงของพรรคส้มเลยนะฮะในสมุทรปราการแต่สุดท้ายโดนไป1สมุทรปราการบ้านดิฉันเองดิฉันเกิดที่สมุทรปราการเคยลงเลือกตั้งด้วยดิฉันเคยลงสมัครรับเลือกตั้งที่นี่ด้วยแล้วทีนี้เนี่ยอาจารย์เขตอะไรครับตอนนั้นเขต6ป่ะตอนนั้นลงเขต1เขต1เขตเมืองว่าแต่ว่านานมาแล้ว หลายคนยังไม่ได้เกิดโอเคสมัยนั้นพรรคประชากรไทยใช่ค่ะใช่ปี 2535/1รอบนั้นมีเลือกตั้งทั่วไป2ครั้ง2535เหรอครับค่ะหลายคนยังไม่ได้เกิดยังโอเคต่อทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยสมุทรปราการเนี่ยเดิมก่อนที่สีส้มจะมาครองเนี่ยมันจะเป็นของพรรคเพื่อไทยสีแดงมาก่อนสีแดงเข้ามาก่อนใช่ไหมแล้วครั้งนี้เนี่ยสีแดงเขาจะมาทวงคืนแล้วสีน้ำเงินเขาก็มาด้วยทีนี้มันก็เลยไปชนกันสีแดงกับสีน้ำเงินตัดกันนะก็รอดได้สีน้ำเงินมาเขต1ใช่ค่ะนะครับไปต่อกันแล้วครับคุณผู้ชมจังหวัดระยองนะฮะชนะ3 ตัดภาพหน่อยแน่นอนปี66เขากินรวบนะฮะ5เขตนะครับแต่พอมาปี69ครับได้มา3ครับเสียพื้นที่ไป2ก็คือเสียให้ภูมิใจไทย1ประชาธิปัตย์อีก1นะครับนี่คือระยองนะฮะอันนี้โดนตีแตกไปนะครับประชาธิปัตย์ขึ้นมาถึงระยองเลยคุณทินลองดูนะคะคือเดิมสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ยกจังหวัดสมัยก่อนที่พรรคส้มจะมาครองแทนเนี่ย
นะครับเป็นพื้นที่ของประชาธิปัตย์ ใช่เพราะท่านปิตุเตชะอยู่นี่ใช่ไหมคุณสาธิตยังไงนะอาจารย์นนท์ ใช่ก็คือเราดูนะคะว่าเขตหนึ่งเนี่ยยังส้มเนี่ยยังรักษาเอาไว้ได้ ครับ แทบทุกพื้นที่ที่เขาได้ยึดครองคือเขตหนึ่งเขตหนึ่งมันคือสำคัญยังไง มันเป็นเขตเมืองมันเป็นเขตที่ความเจริญทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงเนี้ยนะ ครั คะ บ มันเพราะฉะนั้นเนี่ยสีส้มเนี่ยจะยึดครองที่เขตหนึ่งได้เป็นส่วนใหญ่ เขต3ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ไปก็คือคุณพระสินปิตุเตชะนะฮะญาติคุณสุนสาธิตนะฮะเศรษฐีภูมิใจไทย คุณชัดชัยปิตุเตชะ คือนามสกุลเดียวเขาก็ คนละพรรค คนละพรรคนะครับนายกอบจเขาก็ปิตุเตชะ ครับอ่ะไปต่อกันที่ตราดหน่อยนะครับ ดูตราดหน่อยฮะ1เขตเรียบร้อย ไป จันทบุรีด้วยใช่ไหม จันทบุรีเสียให้ภูมิใจไทยทั้งหมด3เขตเลยครับจันทบุรีไปหมดเหมือนกันนะฮะอันนี้คือตราดก็หายไป จันทบุรีก็ไปเหมือนกันเนี่ยฮะเป็นของภูมิใจไทยภูเก็ตเขาชนะ2เขตเสียให้กล้าทำ1เขตนะครับคราวนี้ตราดกับจันทบุรีอะครับวิเคราะห์สั้นๆได้ไหมฮะพี่ตู่ว่าทำไมไปให้ภูมิใจไทยหมดเลย คือ คือความจริงเนี่ยนะครับผมมองว่าคือจันทบุรีเป็นจังหวัดที่แปลกๆเหมือนกันนะเขาเลือกใครเขาเดิมนะเขาเลือกเหมือนกรุงเทพทุกอย่างพรรคประชากรไทยสมัยคุณสมัครเห็นไหมชนะกรุงเทพแล้วก็จันทบุรีมีพิษณุโลกอยู่คน แต่จันทบุรีนี่เขาก็ผ่านการยกมา และหลังจากนั้นประชาธิปัตย์ก็มาสลับ และจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยมาครอง ครับ และจนกระทั่งมาถึงอนาคตใหม่ก้าวไกล แล้วก็มาครั้งนี้ก็ภูมิใจไทย ครับ ผมว่าเนี่ยนะครับการออกแบบการเลือกตั้งนี่สำคัญ เพราะว่าตอนอนาคตใหม่ ก็เจอปรากฏการณ์ย้ายพักกันทั้งเกือบหมดจังหวัดเหลือคนเดียว ผมว่าเนี่ยครับการตีแตกที่จันทบุรีนั่นผมว่าเขาคงจะเห็นปัญหาเหมือนที่ตราดเหมือนกัน การคัดเลือกคนที่มันมีแรงที่เบียดกันได้นะครับ ก็คือหมายความว่าที่พรรคประชาชนในนามก้าวไกล หรืออนาคตใหม่เคยชนะเนี่ย ครับ คือสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าระหว่างผู้เลือกกับผู้ถูกเลือกนั้นน่ะไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์หรอกแต่เป็นเรื่องกระแสพรรคแต่ว่าพอพรรคคู่แข่งเนี่ยเขาเน้นในการพบปะผู้คนหรือการบริหารการจัดการมากขึ้นเนี่ยไอ้นั่นก็คือจุดเปลี่ยน ทั้งที่จริงอารมณ์เดียวกับกรุงเทพเลยจังหวัดนี้ อาจารย์เสริมเลยไหมฮะ ก็คงประมาณพี่ตู่แล้วค่ะ เราไปกันต่อภูเก็ตเมื่อกี้นี้สักครู่เราเปิดแล้วใช่ไหมชนะ2เขตเสียให้กล้าทำ1เขตนะครับกล้าทำไปถึงภูเก็ตนี่ฮะเขต3ของภูเก็ตเป็นของกล้าทำแล้วก็1กับ2ก็ยังเป็นของพรรคประชาชนนะครับเอาละครับคุณผู้ชม ตัวเลขยังไม่เป็นทางการนะฮะก็คงจะต้องรอตัวเลขอย่างเป็นทางการประกาศจากทางกกตออกมานะครับแต่ที่แน่ๆอีก1ประเด็นที่เราต้องคุยกันก็คือประชามติ ค่ะ ซึ่งประชามติคะแนนออกมาคุณผู้ชมครับ เห็นชอบให้มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 19,882,882 คะแนน ตีไปประมาณสัก 60%ไม่เห็นชอบอยู่ที่ 10,502,889 ตีไปอยู่ที่ประมาณสัก 32%ไม่แสดงความเห็นไม่น้อยนะฮะ อยู่ที่ 2,879,535 คะแนน ตีไปประมาณสัก 8.66% คุณผู้ชมครับ นี่คือผลนับคะแนนออกเสียงประชามติ นับเสร็จ 94% ณ เวลา 8:53 นาทีที่เราทำข้อมูลนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอันนี้อ้างอิงจากกกตนะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมค่อยว่ากัน คราวเนี้ยพอเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง ทั้งสองท่านคิดว่าจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เพราะว่าภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เดี๋ยวมาฟังความคิดในสองท่านแต่ขออนุญาตนิดนึงฮะผมขอขายของก่อน ผมขอมอบของก่อนเอ๊ะทีมงานของผมหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับขออนุญาตนะครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับ คุณผู้ชมครับคุยกันมานานนะฮะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นะฮะไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานั่นก็คือเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขอบคุณนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนฮะเรามีคลิป 2 คลิป ที่อาจจะบ่งบอกถึงความรู้สึกของคนในประเทศณตอนนี้หลังจากเลือกตั้งซึ่ง 2 คลิปนี้ถ้าดูไปแล้วนะครับอาจจะไปตรงใจกับความรู้สึกใครต่อใครหลายคน อยากให้จับตาดูคลิปหนึ่งเป็นคลิปโมเดิร์นคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งน่ะเป็นคลิปย้อนเวลากลับไปพลาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดนะเดี๋ยวผมเปิดนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมขออนุญาตนิดนึงครับมอบของดีๆต่อเลยนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรจากอ้อยอโนสดนะครับตามมังกรทองนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอโนสดบรรเทาไข้ตัวร้อนครับทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้อ้วยอันโอสดนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสดที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้โหวตก็โหวตกันเข้ามานะครับว่าคุณพึงพอใจกับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการในครั้งนี้หรือไม่โหวตกันเข้ามานะครับใน YouTube ของเราขอบคุณอ้วยอันโอสดอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอแนะนำครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรพร้อมชนทุกเมนูปั่นนะครับเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่นะฮะและ Seagull Electric นะฮะขออนุญาตมอบให้นี่คือผมเปิดให้ดูเลยของข้างในเป็นอย่างนี้นี่คือเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายครับอาจารย์เวลาทำน้ำจิ้มขนาดเล็กเนี่ยพอดี เนี่ยเดี๋ยวพกพาได้นะฮะแบบไร้สายนะครับขออนุญาตอาจารย์นะครับของพี่ตู่นี่ผมใส่เป็นกล่องให้เดี๋ยวผมค่อยเก็บให้อาจารย์นะครับนี่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณ Seagull Electric นะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะฮะยาธาตุน้ำขาวตราหารคู่ครับมอบให้อาจารย์กับมอบให้พี่ตู่นะครับท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยาธาตุน้ำขาวตราหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเรามีคลิป2 คลิปนะฮะที่จะบ่งบอกถึงความรู้สึกของคนในชาติณตอนนี้2 คลิป 2 อารมณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆขออนุญาตนะครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นตรุษจีนนี้พิเศษนะครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะฮะรวมถึงฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับและนี่มอบให้นะครับคุณตู่จตุพรและอาจารย์นันทนานะครับนี่ต่อกันที่กาแฟฮะคุณผู้ชมเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟบัดดี้ดีนนี่นะฮะขอบคุณนะครับอาจารย์ครับอันนี้ให้ตาสว่างกันไปเลยฮะขอบคุณครับพี่ตู่ครับนี่ฮะกาแฟเสร็จก็ต้องมีอันนี้ฮะขออนุญาตนะครับของดีครับอันนี้คือ Farmhouse Choco Pink ครับนี่ฮะช็อกโกพิงโดนัทเค้กช็อกโกแลตนะครับเนื้อนุ่มละมุนฮะหอมกลิ่นช็อกโกแลตสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นเต็มวงรสชาติหวานกำลังดีพร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อบใหม่ไม่ทอดนะครับเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลังอาจารย์นันทนาอาจจะต้องการพลังในช่วงนี้หลังจากต่อสู้ในฐานะสวมาอย่างโชคโชนมากมายอย่างหนักหน่วงนะฮะก็ขอมอบเป็นกำลังใจและเป็นกำลังให้เพื่อบอกว่าเป็นอาจารย์ดีๆไม่ชอบเป็นแบบพี่ตู่นะฮะหน้าหมอมรวมนะฮะที่มีกันแค่2 คนเท่านั้นเองนะฮะขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ Brentech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับ
พียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะฮะกดเข้าไปที่หน้า Facebook Telo Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อนะครับใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับมี 2 ขนาดให้ด้วยกันครับ14 นิ้วและ 16 นิ้วนะครับอย่าลืมนี่ใส่โค้ดนี้ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับขอบคุณมากๆครับ Rentec Tri Screen นะครับมีอีกไหมฮะชนไม่ต้องเนาะอ๋อมีเหรอชนสั้นๆนิดนึงแล้วกันฮะไปที่ Shopee Lazada TikTok Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือ CHOL ครีมทามือท่านจะได้ครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยครับนี่ฮะไม่มีน้ำหอมผสมเลยนะฮะไม่มีสารสังเคราะห์มาจากธรรมชาติล้วนๆครับน้ำมันหอมระเหยครับอยู่ในแฮนด์ครีมนี้นะครับราคาเข้าถึงง่ายนะครับเป็นสินค้าที่ชาวต่างชาติยอมรับเพราะว่าผมขายในไอคอนสยาม Central World M Quartier King Power สยามพารากอนมาหลายปีแล้วนะครับนะแล้วตอนนี้ผมมีอีเวนต์จัดอีเวนต์อยู่ที่ Terminal 21 อโศกนี่นะฮะไปได้เลยนะครับตอนนี้นะครับนี่ฮะครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับฟื้นฟูซ่อมแซมบำรุงผิวมือนะครับจากธรรมชาติถ้าท่านเป็นสายธรรมชาติสายบำบัดชอบทาครีมทามืออยู่แล้วนะครับลองเข้าไปดูครับพิมพ์คำว่า CHOL ในช่องทางนะฮะในช่องทางของ Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะคุณผู้ชมครับสั้นๆนิดเดียวสูตรจัดตั้งรัฐบาลมีทั้งหมด3สูตรที่เราเลือกมาและเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรเอาภาพแรกก่อนฮะสูตรจับขั้วรัฐบาล 2569 สูตรที่ 1 ฝ่ายรัฐบาล 325 ที่นั่งมีเพื่อไทยภูมิใจไทยและกล้าทำส่วนฝ่ายค้านจะเป็นพรรคประชาชนและประชาธิปัตย์โอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคิดเห็นอย่างไรอาจารย์นันทนาแบบกระชับคือมองว่าสูตรจัดตั้งรัฐบาล 325 ที่นั่งเนี่ยก็แข็งแกร่งดีแต่อย่างที่เราได้คุยกันมาว่าถ้าเผื่อว่าเอาเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยก็จะต้องเสียเก้าอี้ให้เพื่อไทยไปอีก 7-8 เก้าอี้กลัวเรื่องของเสียเก้าอี้เขาเอาพรรคจิ๋วๆเข้ามาน่าจะสะดวกใจมากกว่าหรือไม่ก็ไปเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาพรรคหนึ่ง22 ที่เนี่ยมันก็จะเสียเก้าอี้ไม่มากนักแต่ว่าก็ยังปลอดภัยกว่าแล้วก็เป็นการสกัดไม่ให้พรรคประชาธิปัตย์ไปรวมกับพรรคส้มเดี๋ยวก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งอีกนะคิดว่าน่าจะเป็นสูตรที่พรรคกล้าทำรวมกับภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์มากกว่าแต่คุณตู่มองประเด็นนี้เป็นไปได้ยากเพราะว่าภาพจะไม่ค่อยมีสูตรนี้คนยุคือหมายความว่าบรรดากองยุทั้งหลายกำลังยุกันอยู่ครับและในท่ามกลางการพยายามจะต่อสายพูดคุยอะไรกันครับแต่ต้องเข้าใจว่ากรณีของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่เขาถูกยึดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันเป็นแผลใจที่มันใหญ่ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าเมื่อกล้าทำกับภูมิใจไทยเนี่ยถือครองได้251การที่เอาพรรคเพื่อไทยมาเพียงเพิ่มอีก1พรรคนอกจากจำนวนเฉลี่ยรัฐมนตรีจะต้องกระจายแล้วเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงการเมืองเพราะถ้าพวกนี้ไปล้วงได้มา2เนี่ยรัฐบาลล้มคืนเลยนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นจับกับพรรคเล็กพรรคน้อยนะครับพรรคที่เสียงไม่มากเนี่ยมันเสียงน้อยเพราะฉะนั้นถ้าสูตรนี้เสี่ยงถ้าสูตรที่2ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยป่ะฮะเอาสูตรที่2ขึ้นมาในทีมงานปั๊บเนี่ยเดี๋ยวให้ทั้งอาจารย์ทั้งพี่ตู่ดูนี่สูตรที่2ก็คือเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ไหนนะนี่ไงเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์คือแล้วเราให้กล้าทำไปอยู่กับพรรคกล้าทำนั้นเนี่ยนะครับผมว่าเขาติดกับพรรคภูมิใจไทยกันมาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากอันนี้แล้วเขาภาษาเดียวกันได้นะครับแล้วกล้าทำไม่มีใครเอาเขาถ้าดูแล้วเนี่ยทุกคนก็ไม่เอาเขานอกจากภูมิใจไทยเพราะนั้นเขาต้องไปจับกับภูมิใจไทยแล้วคือผมดูว่าครับช่วงทำนองในการต่อสู้ในเรื่องเขตการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้ความที่ดำรงอยู่เนี่ยนะครับผมว่าภูมิใจไทยกล้าทำเนี่ยเขาแยกกันไม่ออกอยู่แล้วนาทีนี้เพราะว่าจับมันลงตัวพัว251นะครับแต่ว่าถ้ามันไปเล่นกันมามากเนี่ยนะครับถ้าอีกสิ่งหนึ่งไปจับแบบนั่นขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเขาล็อกของชัวไว้ก่อนเกินครึ่งไว้ก่อนอ้าวแล้วถ้าสมมติเป็นสูตร3อ่ะสูตร3ก็คือว่าภูมิใจไทยกล้าทำเลยชั้น251จ
จบแล้วก็อาจจะบวกพรรคเล็กพรรคน้อย บวกจิ๋วบวก จิ๋ว คือในกรณีที่พรรค จิ๋ว พรรคประชาธิปัตย์เรื่องมากเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เรื่องมาก สมมุติว่าเรื่องมากเรื่องมากเขาก็เอาพรรคเล็กพรรคน้อยมา ซึ่งก็รวมกันแล้วใส่มา 20 ก็เป็น 270นะครับ แล้วก็ให้เขาไปจัดกรุ๊ปมา แต่ว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์เขาสามารถมาลงตัวกันได้ ครับ ก็ง่าย โอเค นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าพรรคเพื่อไทยมันใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวมันมีอีกหลากหลายเรื่องราวแต่ว่าข่าวหน้าข่าวก็ข่าวสะพัดว่าจะเข้ามาเป็นพรรคร่วมนะครับทำให้หลายคนคิดเอาแล้วเพิ่งเลือกตั้งที่ผ่านมายังไงวะ แต่ว่านี่คือประเทศไทย พูดถึงประชามติสั้นๆ แบบกระชับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคะแนนมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเสียงประชามติเห็นชอบอยู่ที่ 19,880,000 กว่านะครับคิดเป็น160ขณะที่ไม่เห็นชอบอยู่ที่ประมาณ10 ล้านนิดๆนะฮะประมาณสัก132ไม่ออกเสียงงดออกเสียงอีกที่2 ล้าน 8เลยนะก็คิดเป็นประมาณสัก8.66%คำถามก็คือว่า19 ล้านเสียงนี้มากพอที่ทำให้สวสายสีน้ำเงินเนี่ยยอมโหวตผ่านวาระหนึ่งได้ไหม คือจริง ๆ แล้วมันเป็นฉันทามติของประชาชนนะฮะ มันควรจะผ่าน แล้วก็มันก็มากกว่าครั้งที่แล้วด้วย มากทั้งจำนวนมากทั้งเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกจะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เห็นชอบ เสร็จแล้วเนี่ยก็ประมาณ16 ล้านเสียง แต่ครั้งเนี้ยเกือบ20 ล้านขาดอีกประมาณ100,000เศษน่าจะนับครบอาจจะ20 ล้านเสียงพอดี มันก็ควรจะเป็นฉันทามติที่สวเนี่ยควรจะให้ผ่านนะคะเพราะว่าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยสวก็ไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนพอประชาชนเขาลงประชามติให้เปลี่ยนแล้วทำนูญใหม่สวยังไม่ให้อีกอันนี้สวจะมีปัญหาแล้วก็ประชาชนเองก็จะกลับมาลื้อว่าตกลงมีสวไปทำไมนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเดนคิดว่าเสียงมากขนาดที่สวเนี่ยไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ถ้าปฏิเสธเนี่ยคุณต้องตอบคำถามประชาชน20 ล้านคนว่าทำไมคุณไม่ยอมให้ผ่าน คือผมเนี่ยนะครับกาช่องไม่แสดงความคิดเห็น แต่ผมก็ไม่นึกไม่ถึงว่าบางคนมันจะไม่แสดงความคิดเห็นได้ถึง2 ล้าน 8 2 ล้านกว่าเลยนะ คือเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยสู้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 34 ครับ ฟาดฟันกันมาจนกระทั่งถึงเหตุการณ์พฤษภาแล้วก็นำพาไปสู่รัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยนี่ก็สู้กันมาตั้งแต่ปี 37 นะครับรึงหน้าสภากันเป็นเดือนๆน่ะกับเรืออากาศตรีฉลาดวรชัด ครับ จนกระทั่งเนี่ยนะครับมาได้รัฐธรรมนูญ 40 และจนกระทั่งรัฐธรรมนูญ 40 มีปัญหาแล้วก็ถูกฉีก ตอนทำรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยนะครับผมก็อยู่ฝ่ายไม่รับร่างนะครับพื้นที่จังหวัดไหนไม่ประกาศใช้กฎอัยการศึกไปปราศัยทุกที่ ครับ นะครับก็แพ้นะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับนั้นก็แก้ไขได้เรื่องเดียวคือที่มาของสส ครับ พยายามแก้หลายครั้ง ครับ นะครับบางทีก็นะครับแก้ 291 ก็คือ 256 ปัจจุบันเนี่ยนะครับกล้าโหวตวาระ1วาระ2พอวาระ3ปอดแหกก็เจ้าของพรรคพาให้ถอยหนีไป ทีนี้พอมาถึงรัฐธรรมนูญ 60 นี่ก็เหมือนกันรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยผมก็อยู่ฝ่ายไม่รับร่างนะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นแกนนำคนหนึ่งที่ประกาศไม่รับร่าง อีกฝั่งหนึ่งกำนันสุเทพ ครับ นะครับแล้วก็ที่เหลือก็บรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลายนะครับประกาศจะตั้งศูนย์ปราบโกงทั้งประเทศเลยแล้วก็ถูกจับอย่างราบคาบเหมือนกันถูกดำเนินคดีขึ้นศาลทหารวันไปขึ้นศาลนี่ผมจำคุกยังถูกตีตรวนขึ้นศาลทหารนะพอไปสู้เรื่องประชามติต่อมาศาลก็ยกฟ้องถามว่ามาคราวนี้ทำไมผมไม่เห็นชอบล่ะเพราะเนี่ยผมอยู่ในวังวนรัฐธรรมนูญมานาน ครับ ปี 21 เอา 21 ก่อน 34 คุณมีชัยก็เขียน ปี 34 คุณมีชัยเขียนเนี่ยตอนที่คุณมีชัยทำรัฐธรรมนูญ 34 เนี่ยนะครับผมเป็นผู้นำนักศึกษาอยู่เนี่ยผมฟาดคุณมีชัยจนกระทั่งคุณมีชัยเนี่ยนะครับให้เจ้าหน้าที่มาติดต่อที่มหาลัยรามบอกขอเจอตัวผมหน่อยพศนั้นผมก็ไปถึงทำเนียบรัฐบาลตอนนั้นผมฟาดเรื่องมาตรา 27 ซึ่งให้อำนาจประธานรสช.นิติบัญญัติบริหารตุลาการสั่งยิงเป้าใครก็ได้ บอกคุณจะเขียนรัฐธรรมนูญอย่างนี้ได้ยังไง ครับ นะครับจะคืนอำนาจแล้วเนี่ยก็แกก็ออกนะเอาคุณจตุพรพูดอย่างนี้ก็รับฟังผมออก แต่ลีลาของแกซ่อนที่มาของนายกเอาไว้เห็นไหมกลายเป็นชนวนพฤษภาวันที่รัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยผมชุมนุมอยู่ที่ลานโพธิ์ธรรมศาสตร์ ครับ นะครับพรรคการเมืองอยากเลือกตั้ง เราไปแก้กันที่สภา แต่ท้ายที่สุดต้องมาเจอพฤษภาธมิฬไอ้นั่นเนี่ยนะครับร่วมกันตายกันครั้งแรกกว่า80บาดเจ็บ800นะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับพอมาถึงตอนรัฐธรรมนูญ 40
คนที่มีบทบาทสำคัญคุณอนันต์เป็นประธานยกร่างแต่เลขาเนี่ยก็คืออาจารย์บวรศักดิ์คือคนทำจริงๆปี 40 ก็คืออาจารย์บวรศักดิ์ก็คือหมายความว่าจัดการรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยปี 34 แก้ไข35ก็ได้อาจารย์บวรศักดิ์มาจัดการร่างของมีชัยนะครับเราดีใจว่าประชาธิปไตยฉบับที่ดีที่สุดของประเทศไทยเคยมีมาคนเขียนชื่อบวรศักดิ์อุวันโนก็คือคน ก็หนึ่งในเนติบริกรนะครับแล้วไอ้ฉบับที่แล้วนะที่ไม่เอาใครเขียนมีชัยฤชุพันธ์เห็นไหมแล้วตอนนี้ในปี 69ในปีรัฐธรรมนูญ60มีชัยฤชุพันธ์คนเขียนบวรศักดิ์ทำฉบับแรกแล้วก็ถูกตีตกก็มีชัยมาเขียนทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ประชามติเรียบร้อยสมมุติว่าเดินไปถึงที่อาจารย์ว่าเนี่ยคนที่จะมาเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างเนี่ยเดิมพันปากกาคนละเล่มก็ได้อ้าวเดิมพันปากกาอีกแล้วว่านะครับประธานคณะปากกาคนละเล่มโบว่าประธานกรรมาธิการยกร่างชื่อบวรศักดิ์อุวันโนผมก็จึงไม่แสดงความคิดเห็นนะครับเพื่ออะไรเห็นไหมเขาอยู่ด้วยกันเราไม่พอใจรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยได้บวรศักดิ์ประชาธิปไตยพอต่อมาบวรศักดิ์มาทำอีกฉบับฟั่มบวรศักดิ์ก็ได้มีชัยคราวนี้เนี่ยนะครับก็จะจัดการมีชัยก็ได้บวรศักดิ์มาต่อปากกาคนละเล่มใช่ไหมอาจารย์นี่ไงที่สู้ๆเนี่ยไอ้เกือบ20 ล้านเสียงเนี่ยก็ได้เนี่ยแล้วผมนี่อยู่มา30 กว่าปีแล้วกับสู้เรื่องรัฐธรรมนูญก็ไอ้2 คน 3 คนเนี่ยอาจารย์พิสุทธิ์ก็นั่งอยู่ในรัฐบาลแล้วผมไหวก็คือหมายความผมสู้เนี่ยสู้เอาไปเอาฟาดของร่างอาจารย์มีชัยไปเขาได้ร่างบวรศักดิ์มาต่อไม่เดิมพันแล้วค่ะเพื่อไม่เสียปากกาแล้วเพราะเชื่ออย่างที่คุณตู่ว่าก็คือว่าเป็นไปได้ค่ะที่จะได้อาจารย์บวรศักดิ์มาเป็นประธานยกร่างแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเดนก็คิดว่าการยกร่างใหม่เนี่ยเนื้อหามันก็จะต้องไม่เหมือนกับปี 60 ที่มันมีรูรั่วมากมายมันอัปลักษณ์มากแตะไปตรงไหนรั่วตรงนั้นนะเดนคิดว่าประชาชน20 ล้านคนเนี่ยเห็นแล้วว่าไปต่อไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นประธานยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยก็คงจะต้องเห็นหัวประชาชนคือไม่ใช่ไปร่างในรูปแบบลักษณะเนื้อหาทิศทางเดียวกับปี 60 มันจะต้องแตกต่างแล้วก็เป็นฉบับที่ประชาชนเนี่ยน่าจะยอมรับได้นะคะซึ่งดิฉันก็ยังมีความหวังเหมือนกับคน20 ล้านที่ออกไปลงประชามติว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ขั้นตอนกระบวนการเนี่ยมันจะต้องเข้าสภามันจะต้องเข้าสภาแล้วก็เริ่มต้นแก้256มาตรา256ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องใช้เสียงพวกอาจารย์นั้นซึ่งก็จะต้องไม่ใช่พวกดิฉันนะเป็นสวเสียงข้างมากเขาไม่รับดิฉันเป็นพวกเขาไม่นับดิฉันเป็นพวกคือสวเสียงข้างมากเขาไม่ให้นะถ้าครั้งนี้1 ใน 3ไม่ผ่านคือแก้256ครั้งที่แล้วมันก็ไม่ผ่านไงฮะก็เลยต้องยุบสภาแล้วครั้งนี้ถ้าเผื่อสวไม่ให้ผ่านอีกเสียง1 ใน 3ไม่ได้มันก็จะหยุดที่ตรงนี้อีกอันนี้ดิฉันเห็นว่าแต่คราวนี้ประชาชนเขาก็โหวตกันมาแล้ว19 ล้านนั่นไงฮะนั่นแหละก็จะดิฉันจะบอกว่าถ้าโหวตโดยไม่เห็นหัวประชาชนเนี่ยต้องมีคำตอบให้กับคน20 ล้านคนว่าทำไมอย่างนี้ฮะอาจารย์ปิยบุตรเน้นอย่างนี้เลยนะครับบอกว่าแค่ชนะ 51% ไม่เพียงพอนะพี่ตู่เพราะคู่ต่อสู้คือโครงสร้างอำนาจเดิมโดยเฉพาะสวที่มีความเหนียวแน่นดังนั้นคะแนนเสียงต้องถล่มทลายจนเกิดเป็นฉันทานุมัติหรือแมนเดตนะฮะที่ใครก็ต้านทานไม่ได้ตัวเลขเป้าหมายของอาจารย์ปิยบุตรประเมินว่าต้องได้ 25-30 ล้านเสียงหรือประมาณ 70-75% ของผู้มาใช้สิทธิ์ถึงจะมากพอตัวเลขถึงจะมากพอเปรียบเสมือนคำศักดิ์สิทธิ์จากประชาชนที่จะไปกดดันให้สวไม่กล้าโหวตสวนมติมหาชนอาจารย์ปิยบุตรให้สัมภาษณ์กับช่อง YouTube ไว้ช่องหนึ่งคุณทินเมื่อเช้าเนี่ยเดนได้ฟังคุณอนุทินเนี่ยให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์นะคะเรื่องแก้รัฐธรรมนูญคุณอนุทินบอกว่าโดยตอนที่หาเสียงเนี่ยก็สนับสนุนให้มีการแก้ก็คือจะไม่เอาปี 60 แล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนผลักดันโดยไม่แตะหมวด 1 หมวด 2 ซึ่งโอเคเรื่องหมวด 1 หมวด 2ไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาเลยนะไม่เปลี่ยนไม่แก้อะไรก็ได้แต่คุณอนุทินได้พูดอย่างนี้ถ้าคุณอนุทินได้พูดอย่างนี้ก็แปลว่าองคาพยพของคุณอนุทินเนี่ยสนับสนุน
องคาพยพในนั้นเนี่ยเดนก็เหมารวมว่าคุณอนุทินเนี่ยก็ใกล้ชิดสนิทสนมกับสวเสียงข้างมากแต่ทำไมคุณอนุทินจะไม่ไปโน้มน้าวชักชวนให้เขามาให้1 ใน 3ของสวแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้เพราะว่าถ้าไม่แก้แล้วแก้ไม่สำเร็จมันเหมือนประชามติครั้งนี้กลายเป็นศูนย์นะคะเราไม่เห็นหัวประชาชน 3,000 กว่าล้านที่เขาออกมาแล้วเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนแล้วก็ถ้าเผื่อคุณอนุทินมีเจตจำนงที่จะแก้จริงๆเนี่ยคุณอนุทินก็ไปโน้มน้าวเพื่อนสนิทของคุณอนุทินที่อยู่ในสวเสียงข้างมากเนี่ยให้มาช่วยแก้ เชื่อเหมือนพรรคประชาชนโดนทำเอ็ม อย่างนี้โอ้พี่ตู่ อย่างนี้ไม่ เจ็บเลยนะเนี่ย ก็เชื่อเดียวกันก็มันก็ชัดนี่เปิดไฮโลแทงกันอยู่แล้วนี่แต่ว่ายังไงพอทีนี้เขาเนี่ยถูกข้อกล่าวหา ครับ ว่าวัวสวสั่งสวได้ ครับ เห็นไหมเขาไปเล่นตามบทนี้ที่อาจารย์ว่าเนี่ยเหมือนกับคราวที่ทำ MOA เนี่ยเขาก็เดินยากเห็นไหมเพราะว่าถูกตั้งข้อกล่าวหากันเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะผมว่าเรื่องประเด็นต่างๆนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละขั้นตอนก็เต็มไปด้วยความยาก ครับ นะครับ เพราะว่าวุฒิสภาเขาชุดนี้ไปแล้วไปรับเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็คือไม่ใช่หมายความว่าจะต้องไปลงไปเป็นต่อ แต่ว่านะครับผมว่าให้มันนะครับบรรยากาศในแต่ละเรื่องราวเนี่ยโดยเฉพาะเนื้อหาเนี่ยซึ่งมันจะเห็นพ้องกันทุกฝ่าย และเป็นความสบายใจเป็นทางออก เหมือนกับตอนทำรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย ครับ นี่สบายอกสบายใจนะครับตอนแรกไม่เข้าใจ แต่ว่าพอให้เห็นแต่ละอย่างที่มันเป็นความคาดหวังของคนนะครับแล้วมันก็ไปบรรจบตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้ามันสร้างความขัดแย้งกันนะครับแม้ว่าเสียงมันจะสูงกันยังไงก็ตามแต่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยครับแค่100,000 คนออกท้องถนนก็ไปไม่ได้หรอก โอเค นะครับวาดหวังว่านะครับนอกว่าจะได้นะครับการทำรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละขั้นตอนนั้น ผมว่ามันต้องสมูทนะครับมิฉะนั้นแทนที่จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามที่มีความคาดหวัง อาจจะถูกฉีกรัฐธรรมนูญอีกรอบก็ได้ อุ้ยอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะทีมงานขออนุญาตจบยังไง คนดูอยากรู้ว่า รู้ว่าอะไรฮะ ขาเขต4อ่ะทำไมผลการเลือกตั้งเป็นแบบนี้ผลกระแสสังคมหรอเมื่อกี้เห็นเขาว่า สงขลาเขต4อ่ะดูหน่อยสิคุณชนพัฒน์นาคสู้อ่ะ ก็ไม่เคยในพื้นที่เนี่ยไม่มีใครคิดว่าเขาจะแพ้สักคนคู่แข่งขันก็ไม่มีใครคิดว่าจะชนะเขาได้นะครับทุกคนวางแผนมาสอยเขาหลังเลือกตั้งเสร็จทั้งนั้น อ๋อโอเค คือหมายความแข่งขันยังไงให้ตายก็สู้เขาไม่ได้ อ่า นะครับไม่ต้องถามเหตุผล โอเค อันนี้เป็นบ้านใหญ่ไหมหรือบ้านใหม่ ไม่ เป็นบ้านใหม่ ไม่ วัยรุ่นสร้างตัว แต่ที่แน่ๆผมไม่แน่ใจว่าคุณสิริโชคโสภาเขตไหนพี่ได้ดูใจของเพื่อนพี่ไหมฮะคุณสิริโชคโสภา แกไม่ได้ เขตไหนนะของใครเขตไหน เขตนาทวี เขตนาทวีใช่ไหม เขตเจ็ดสงขลา เขต7ใช่ไหมโอเค คะแนนเขาห่างกันเยอะไหมไม่รู้ อันดับ ไป 3 ไป3เลยอ่ะ 18,000นะฮะ 24,000กล้าทำอันดับ 2 ภูมิใจไทย 34,000อ๋อโอเคเขต7นะของสงขลานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคงมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกทีหนึ่งเรามีคลิป2คลิปใช่ไหมฮะที่บ่งบอกถึงบรรยากาศของคนในประเทศไทยนะตอนนี้เปิดเลยได้ไหมฮะคลิปแรกเลยครับผมอยากจะเปิดตั้งนานแล้วครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูเร็วเอา2 คลิปต่อกันเลยใช่ไหมงั้นต่อกันเลยครับมาเชิญชมครับ ว่าไงคนเก่งเหนื่อยนักก็พักสักหน่อยหนักหน้าแค่เพียงปล่อยวางมันลงข้างทางเธอจงเข้มแข็งและตา ช่างแม่มัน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 9 กิโลจะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน คลิปแรกไม่ได้คุณจ่ายใช่ไหมอารมณ์แบบ ไม่รู้กับพี่เขาเหม่อมากเลยนะนั่งเนี่ยฮะคุณจ่ายไทยทศมิตรเนี่ยอารมณ์นี้เลย ส่วนในคลิปหนึ่งช่างแม่มันคือมีคุณตู่จตุพรอยู่ในเหตุการณ์คุณตู่อยู่ในที่เดียวคุณ ผม ตู่ จะเล่าให้ฟัง วันนั้นเนี่ยนะครับจะมาจัดสงกรานต์กันที่เสียมเรียบตอนนั้นคุณทักษิณยังไม่กลับประเทศไทย ครับ ก็นะครับก็ให้พี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ยไปเจอกันที่เสียมเรียบ ครับ ด่านทุกด่านอำนวยความสะดวกหมดทีนี้ผมเนี่ยนะครับต้อง
คือบินไปก่อน ครับ พอบินไปถึงพอลงทำท่าจะลงเครื่องมีรถนะครับ รถขบวนจัดรอ ครับ ผมไปไฟล์เดียวกับพ่อของคุณยศนันท์เนี่ยนายกสมชาย ฮะ ผมเข้าใจคงมารับนายกสมชาย ครับ แกก็ลงก่อนผมไอ้รถนั้นมันก็เฉยนี่ อ่ะ ทีนี้พอถึงตาผมลง ล็อกคอกันมาเลย พาขึ้นรถไป เอาล็อกคอเลยเหรอฮะ บรรดา อ้าวตายแล้วสิ ล็อกคอก็เล่นบรรดาหมู่มิตรกระซิบ อ๋อ กันข้าง ล็อกคอ ว่า แบบ มีคน นั้น เย ผม อะ นึกว่าล็อกคอแบบว่าปรับทัศนคติ ก็ไอ้ขบวนนั้นปรากฏว่ามารับผม อ่า ทีนี้พาก็ไปเข้าไปในค่ายเนี่ยเขามีห้องจัดเลี้ยง อ่ะ นะครับวงดนตรีกินเหล้า ครับ ที่ผมบอกบรรดานักรบทั้งหลายก็พา ทีนี้เนี่ยนะครับไอ้การชนเหล้าเมื่อก่อนเขาชนกันเป็นวง ตอนหลังก็แยกมานะครับ แยกมาจนทีละคนเรายืนพื้นเนี่ยหล่นเลยนะครับ หล่นก็ความแล้วก็ให้น้ำให้ท่ากว่าจะพาขึ้นเวทีได้ แสดงว่าไปกันหนักพอสมควร ก็คือหมายความว่า โอเค เอาไปเนี่ยนะครับ เอาชนทีละแก้วเนี่ยนะครับก็เนี่ยรุ่งเช้ามาก็ยังจะต้องตามมาดูย้อนหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้น จำไม่ได้ นี่ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวแทนอารมณ์ของคนบางกลุ่มในประเทศไทยนะตอนนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง ก็เพลงนี้ก็ร้องแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านอ่ะ อ่ะลักโหวตรายการนะครับคุณผู้ชมคุณพึงพอใจกับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ พอใจอยู่ที่ 30% นะฮะไม่พอใจอยู่ที่ 56%เฉยๆอยู่ที่ 14% นะฮะโหวตกันเข้ามาขอบคุณมากๆเลยครับ 24,000 โหวตนะฮะสูงสุดเลยฮะขอบคุณมากๆเลยครับที่โหวตกันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขเท่าที่เราจะมีได้ นี่ถือว่าเป็นคำที่มีเหตุผลที่สุดตั้งแต่จัดรายการมา แล้วเราขอให้รัฐบาลชุดใหม่นะครับทำให้เศรษฐกิจดีแล้วกัน ก็เป็นความหวังอันสูงสุด ครับผม แล้วก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญสำเร็จด้วย นั่นก็เป็นเจตนารมณ์ โอเคครับ ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะฮะอาจารย์นันทนาคุณตู่นะครับแล้วเราจะปิดท้ายอีกครั้งหนึ่งกับคลิปนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์นันทนา ครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะติดตามรายการครับ สวัสดีครับ ว่าไงคนเก่ง เหนื่อยนักก็พักสักหน่อย หนักหน้าแค่เพียงปล่อยวางมันลงข้างทางเธอจงเข้มแข็งและตา ช่างแม่มัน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 จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มันแม่มันจะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน